สวัสดีครับอยู่กับผมเป๊ะไปชาแนลอีกเช่นเคยนะฮะอยู่กับผมเป๊ะไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีครับนะฮะเราก็ถึงเวลาเริ่มสตรีมของเราแล้วหรือเปล่าเนาะเร็วเป็น3 นาที3 นาทีเอาไม่เป็นไรถือว่าเป็นการรอแล้วกันนะเปิดรอซึ่งผมก็คิดว่ายังไม่มีใครมาหรอกใช่ปะเดี๋ยวก็มาเองอะผมต้องเปิดรอไว้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวก็มานะฮะเอาละเนาะ วันนี้มีกับเสียงเพลงในเฟซพี่จำผมไม่ได้เหรอจำได้ครับกอนเอ๋ยพี่จำได้แต่พี่ไม่ได้ดูภาพไงว่ามีเองหรือเปล่านะ เนาะเอาละฮะสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเช็คค่าก่อนเนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะเช็คเสียงเพลงก่อนนะซึ่งผมมาดูคลิปที่แล้วก็เสียงมันเบามากเลยแทบจะไม่ได้ยินกันเลยนะฮะโอเคยังว่าแป๊บหนึ่งเนาะโอเคนะประมาณนี้นะผมไปโอเคครับโอเคนะพี่จะไม่อ่านแล้วกันนะว่าเองไปไหนนะอย่าขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะพอดีว่าแชทนี่มันไม่ขึ้นโอเคมาแล้วนะฮะเราพร้อมแล้ววันนี้กับการเดินทางครั้งใหม่ของเรานะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะอยู่กับเกม Tailrunner เหมือนเดิมนะฮะอีกเช่นเคยเนื่องจากวันนี้มีการอัปเดตแพทใหม่เข้ามาเราจะไปดูกันว่ามันจะมีอะไรเนาะซึ่งผมก็ยังดีครับนะฮะนะแหมวันนี้มาไวกันจังเลยนะฮะเราจะมาดูกันนะว่าการอัปเดตแพทใหม่มีอะไรเข้ามานะครับนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่รับอันนี้มาปั๊บผมเอาไงดีจะแรกเลยดีไหมสวัสดีครับเอาละนะมีใครอยู่ในเกมบ้างเนี่ยเอามีอยู่ในเกมเยอะแยะเลยเนาะซึ่งเราละจะมาดูกันก่อนนะสวนสาธารณะเลยอันดับแรกเนาะ let's go อีเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยนะเนี่ยอ๋อเหรอนี่พี่ถึงบ้านได้สักพักแล้วว่าไงครับว่าไงฮะเรียกพี่ทำไมเหรอมีอะไรพูดมาได้เลยบอกพี่มาไปไม่เปิดตัวในฟาร์มเหรอพี่ขี้เกียจละขี้เกียจเข้าเกมก่อนปาหรอกจริงๆก็พี่เข้าเกมไม่ทันนะก็เลยเปิดแม่นอย่างนี้แหละนะวันนี้โจไม่เอานะไม่หลุดนะวันนี้ไม่เอานะไม่หลุดนะตุ้ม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 ซึ่งตอนนี้มันก็ค้างไปอีกแล้วนะเช่นเคยนะครับค้างอีกเช่นเคยนะซึ่งตอนนี้6 โมง 1 นาทีนะเอาละทำไมมันช่างค้างนานสักขนาดนี้นะช่างสุดยอดเหลือเกินพี่จะทำยังไงดีนะฮะอะไรพี่หลุดไม่เห็นพี่ออนเอาเหรอหลุดได้เหรอหลุดไวนะนี่พี่เข้าสวนสาธารณะทีไรนี่หลุดทุกทีเลยไงเนี่ยเอาเป็นว่ารอก่อนแล้วกัน เนาะถ้าหลุดก็รอแล้วกันโอเคหลุดก็อย่ารอพี่ก่อนเนาะแต่มาแล้วหลุดนี่ไงนะขึ้นหลุดละนะอย่ารอแป๊บนึงเนาะเอาละดูสิ
วันนี้ทำอะไรกันดีอะลองบอกสิจะให้เล่นอะไรดีด่าอะไรดีผมถึงต้องออกจากเกมเลยอะไรอะและเองออกทำไมเนี่ยฮะใช้โทรศัพท์ดูแชทเหรอง่ะใช่ครับใช้โทรศัพท์ดูแชท นะเพราะว่า30คนจัดไปครับตามคำขอเดี๋ยวพี่จัดให้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เข้าเกมได้ก่อนแล้วพี่จัดให้เลย30คนนะโจด่าอะไรก็ได้โตแล้วอีกแล้วเหรอเราเนี่ย นะชิงฮ่าเรื่องของคนหล่อ30คนโอเคอย่ารอก่อนแล้วกันนะฮ่ากันด้วยนะเหอะตามเต็มที่กันเลยเต็มที่กันเลยเต็มที่กันเลยนะเดี๋ยวรอพี่ก่อนแล้วกันนะรอพี่เข้าเกมหน่อยอย่าพี่กินน้ำก่อนรอนานรอไปก่อนสิใจเย็นสินะซึ่งแพทใหม่พี่ก็ยังไม่รู้นะเอา40คนจะไปเล่นยังไงล่ะไม่เอา30คนแรกเอาไงเนี่ยสรุปพี่จะเอาไงดี8คนก่อนแล้วกันนะใครมาก็มาเดี๋ยวพี่จะสร้างชื่อห้องเดิมเป็นห้อง00พาสเวิร์ด13ตัวนะฮะไม่ใช่131นะ13ตัวนะ111นะฮะมาแล้วอัปเดตวันไหนอัปเดตวันนี้เลยเพิ่งอัปเดตล่าสุดเลยนะเพิ่งอัปเดตเลยเนี่ยผมก็เพิ่งอัปเดตตัวเกมเหมือนกันเพิ่งอัปเดตเสร็จก็เลยเพิ่งเปิดเกมมาเนี่ยนะแดงเอาละเอาไปว่าเราจะไม่เข้าอะไรนะสวนสาธารณะแล้วแม่งหลุดเอาไปว่าเราจะมาดูกันนะฮะเอาด่าน1แรง4ใจค่ะได้ค่ะจัดไปนะคะมาอย่ารับของก่อนเนาะปั๊บอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่มีชุดเนี้ยพี่ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ยของชุดอะไรนะเขาเรียกชุดอะไรนะพี่ลืมชื่อออสปะรู้สึกมันจะเป็นชุดออสปะถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะเป็นชุดออสอันนี้เป็นชุดเก่าแล้วไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้วซึ่งวันนี้จะมีใครโดเนทให้พี่บ้างไหมขอไลน์หน่อยไลน์PEPAI นะเป๊ะไปนั่นเองนะพิมพ์เล็กหมดเลยเนาะพิมพ์เล็กหมดเลยหาได้นะไหนใครส่งข้อความมาสร้างห้องหน่อยรอแป๊บนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอเวลาดูหน่อยมีคนส่งมาด้วยตัวเช่าชุด555แม่ส่งมาไวจริงๆเลยนะขอบคุณมากนะครับนะไหนๆก็ส่งมาให้ต้องขอบคุณมากนะซึ่ง พี่เอาของออกมาไงเนี่ยแม่งเอาออกมาไม่ได้นะโอเคมาเลยสร้างห้องแล้วกันเนาะแล้วก็ชื่อห้องชื่อห้อง00เนาะ11พาสเวิร์ด111นะไม่เหยียบเดี๋ยวทีมดีเอาเดี่ยวก่อนแล้วกันเปิดเกมมาขอเดี่ยวก่อนใครส่งอะไรมาเนี่ยพาร์ทเดิมมาครับมาค้างมา111มาเลยนะฮะมีคนส่งของขวัญมาให้ด้วยดูสิอะไรจะคืออะไรมันจะมีประโยชน์สำหรับเราไหมนะฮะใจเย็นอย่าเพิ่งกดก่อนครับเองส่งหน้าเข้มไม่พี่อีกแล้วเหรอเอามาแล้วกันไหนๆก็ส่งให้แล้วเอามารวมกันแล้วกันเนาะเอาละนี่อะไรเอ่ยมีปีกเทพไหมไม่มีครับไม่มีปีกเทพเนาะเอาละเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะแอดไลน์มาก็รอสักครู่นึงนะเดี๋ยวพี่เปิดไลน์นะยังไม่ต้องรีบอะไรนะเดี๋ยวเอาอะไรดีใส่อะไรดีใส่เซตเดิมแล้วกันเนาะ Snow Door ปลาหลอกมีดีอยู่แค่นี้เลยยุดพี่ชื่อนะแล้วก็อย่าแป๊บนึงอย่าพี่อ่านนะทิ้งไว้ก่อนเนาะอย่าเพิ่งรีบร้อนกันซิวัยรุ่นใจร้อนกันหรือไงเนี่ย
จัดไปจัดไปจัดไปโอเคนี่เลยนะอะไรเอ่ยมีครับมีไอดากอนมีผมมีปีกไอดากอนนะโอ้ขอบคุณมากนะคะสำหรับอะไรจมูกจิ้งจอกพันปีนะ1 แรงสีใจรอรอบต่อไปนะครับนะขอหน่อยให้ไม่ได้ครับเป็นไอเทมผมเองผมให้ไม่ได้นะซึ่งมันจะให้ยังไงเนี่ยฮะมันเป็นไอเทมในตัวจะให้ยังไงเนี่ยอย่าให้ดูเนี่ยไอดากอนเนี่ยนะโอเคพร้อมละสวัสดีครับกลับมาแล้วโอเคครับออโต้คุงนะกดเลยกดเลยครับกดเลยครับนะจึงอย่าแป๊บนึงนะโอ้มีคนมาแล้วโอ้ต้องขออภัยนะฮะไม่ได้หลุดของพี่ไม่ได้หลุดนะอ้าวมีคนหลุดเหรอเหลืออยู่2 คนเองเชื่อนะไปไหนอ่ะเมื่อกี้มีอันนี้คนมาหาพี่เลยต้องออกไปรับก่อนเนาะไม่ไปก็ไม่ได้นะโชไงพี่สวัสดีครับสวัสดีนะเฮือล่วงเลยเห็นไหมมัวแต่คุยเนี่ยมาแล้วพี่มาแล้วรอบนี้พี่มาแล้วเอาชุบเฮือล่วงก่อนถึงไหนแล้ววะก่อนอยู่แค่ข้างหน้าเองเหรอเฮือล่วงอีกอะยังดีเอาละจัดไปไม่ล่วงให้ด้วยไม่เป็นไรรู้อย่างนี้แหละย่าฮาชิโฮเอาติดเพื่อเผลอแป๊บเดียวเองเห็นไหมไม่งั้นพี่ชนะก่อนไปนานแล้วเนี่ยเขาเรียกต่อให้นะต่อให้ก่อนแล้วกันด่านหนึ่งนะเดี๋ยวพี่อ่านก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยต่อจากจัม2ขอบอสแม่มดเหรอได้นะทีละคนละกันเนาะโอเคนะเอาด่านไหนก่อนดีเนี่ยฮะแล้วพี่จะเอาด่านไหนก่อนดีไม่เอานะพี่ไม่อยู่กิลนะไม่เอาไม่ต้องชวนไม่เอามีใครจะมาไหมมีไหมห้อง00 1 ใจ 4 คนจะมีคนเล่นไหมเนี่ยฮะหรือจะเอาไงดีเอาไงดีจะมีคนเล่นไหมเอามาอีกคนแล้วนะครับโอ้โหสวัสดีครับนะห้องชื่อห้อง00พาสเวิร์ด3 ตัวเหมือนเดิมนะจัดมาโอเคขอจัมเหรอโอ้ไม่มานี่ซะละต่อไปบอสแม่มดด่านใหม่ล่าสุดเหรอโอเคน่าลองเพิ่งอัปเดตมาใหม่เหรอใช่ปะเพราะพี่ยังไม่ได้มาดูอะไรเลยว่าอัปเดตอะไรลงมาบ้างเนี่ยเฮือ
ไปจัดไปเฮือเฮือเอาค้างตั้งงั้นเมื่อกี้อ้าวล่วงอีกแล้วชัวเอื้อล่วงเดี๋ยวตามไปนะชิโฮจัดเลยกดตรงนี้แหละอะไรฮัสไซเมเซอะไรสักอย่างฟังไม่ทันนะฮะเพื่อช้าไม่ได้แล้วนะจัดไปครับจัดไปดับเบิลจัมฮาชิโฮเพื่อล่วงเลยสุดยอดชัวอะไรเอ่ยล่วงเลยเห็นไหมมัวแต่อ่านเดี๋ยวพี่อ่านอีกทีนะชัวโอเคอยู่ที่3พี่ไม่ได้เล่นเลยเหรอเล่นอะไรเอ่ยหมายถึงด่านเหรอด่านไม่ได้เล่นเลยนะที่มาใหม่ๆอ่ะไม่รู้เล่นไม่ได้เพราะโหลดแล้วไม่รู้เป็นไรค่าเหรอไม่ใช่ต่อจากแม่มดของด่านที่เล่นได้ที่1อ่ะด่านไหนวะผมขอเข้ากิวเขานะก็แล้วแต่เราเลยโนสวัสดีครับนะที่เข้าห้องมาใหม่นะฮะนะเอาละซึ่งเอาไงดีเฮ้ยพี่ไม่ได้เติมเลยนะพี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้เติมเลยทำไมไม่เอาไม่เข้ากิวไม่ต้องยุ่งกับพี่ไม่เข้ากิวไหนพี่ไม่สังกัดกิวนะพี่เป็นโซโล่เพลเยอร์ดีๆและหน้าตาดีด้วยเฮ้ไม่ใช่ใช่ไหมนะตอนนี้ก็ชื่อห้อง00เหมือนเดิมนะพาสเวิร์ด1 3ตัวนะครับอยากเข้ามาก็เล่นด้วยกันได้เนาะเดี๋ยวมานะคะได้เนาะได้จ้าเนาะเดี๋ยวมาไม่เป็นไรจุ้งนะเพลงก็มันเหลือเกินเฮ้อชุบฮัชชาฮัชุบถึงจัดไปพี่เป้เล่นอะไรเนี่ยอย่าแป๊บนึงนะอย่าพี่อ่านนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอย่าพี่อ่านอย่าพี่ขอเล่นก่อนจบตอนนี้ก่อนอย่าพี่อ่านแน่นอนเนาะเอาละเฮือลงเล่นแล้วงั้นอ้าวลงเล่นอีกแล้วชุบล่วงเลยเห็นไหมล่วงอีกแล้วล่วงไปว่าเล่นเลยนะเอ้าลงผิดฝั่งโดดทำไมเนี่ยดึบฮัชชาเอาเฮือลงอีกแล้วลงเป็นบ้าเล่นเลยพี่ซึ่งอยู่ที่เดิมอีกแล้วนะ2 รอบเลยอยู่ที่เดิมมันเกิดพี่วันไหนวันที่1 มกราครับ1 มกรา
1 มกราจริงๆนะ1 มกราเลยปีใหม่เลยเนี่ยพี่มาเล่นบีทกับผมอะไรทั้งเพลงเลยนะอ๋อบีทอ่านะเป็นไงเพลงมันไหมเพลงมันไหมมันไม่มันบอกกันด้วยแล้วกันเนาะเอาด่าอะไรต่อไปดีอะไม่ค่อยกล้าเล่นอ่ะพี่เดี๋ยวแม่ด่าว่าแอบเล่นเกมโหเหรอโอ้นั้นไม่เป็นไรเนาะนั้นไม่เป็นไรเอาเป็นว่าถ้าวันไหนว่างจริงๆหรืออยากเล่นกับพี่จริงๆก็บอกมาก็ได้เนาะอย่าลืมไปกดติดตามเพจให้พี่ด้วยนะข้างล่างอยู่ข้างใต้คลิปเนาะข้างใต้ดีครับนะอายุมิเคียวโกะเหรอโอเคนะครับนะสวัสดีครับนะฮะอยากเข้ามาเล่นด้วยกันเข้ามาได้นะครับชื่อห้อง00นะฮะไม่เข้ากิวครับบอกไปแล้วหลายรอบนะไม่เอา ไม่ต้องยุ่งกับพี่ ยังอีกยังจะเชิญอีกยังอีกนะผมจะให้ของพี่แต่ของกากๆได้ไหมได้ครับได้น้องพี่เอาหมดแหละแล้วถ้าให้มาเอา1-1เลยเหรอนี่จัด1-1เลยเหรอเอาละก่อนไม่มาเหรอก่อนอยู่ไหนเนี่ยก่อนมานี่สิก่อนเองมานี่เองไม่มาแล้วหูไรนี่อ่ะนะฮะใครอยากมาเล่นด้วยกันเข้ามาได้นะครับชื่อห้อง00นะฮะอยู่ที่อะไรวะระดับกลางมั้งนะ1 ใจ 4 คนมาเล่นกันดิอ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอรอบต่อไปแล้วกันพี่เผื่อกดเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนเฮ้ออ้าวลงเป็นว่าเล่นเลยว้านะมาหรอกตอนนี้พี่ตามองจอแชทอยู่นะเพื่ออะไรเนี่ยเพิ่งเล่นเหรอคะถ้าหมายถึงสตรีมนี่เพิ่งลงอันนี้ครับเพิ่งสตรีมนะเพิ่งสตรีมเกมแต่ว่าถ้าเกมนี้เล่นมานานหรือยังก็เล่นตั้งแต่อยู่ค่าย TOT อ่ะคิดว่านานยังเอ่ยแต่ว่าพี่ไม่ได้เล่นอะไรแบบจริงจังไงพี่เล่นแบบผ่านๆไปไม่ได้อะไรมากมายนะสวัสดีครับนะฮะใครที่ทักมาก็สวัสดีด้วยนะครับนะใครทักมาไม่รู้ในเกมเนาะเฮ้ยอ้าวโอ้ยจัดไปนะฮะฮูชูเฮ้อโอ้โหล่วงเลยเห็นไหมโอ้โชล่วงเป็นบ้าเล่นเลยอะไรนะช่วงนี้ล่วงจังเลยเฮ้อไม่ใช่แค่ล่วงในเกมอย่างนี้แล้วนะเน็ตก็จะล่วงแล้วเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้สตรีมแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเน็ตหายไปช่วงหนึ่งอะดีนะเนี่ยยังโอเคยังได้อยู่เพื่อนน้องๆนะที่อยากดูพี่เล่น 3-2เอายืนนิ่งๆแล้วกันแก๊กหรอเชอะนะเอาละมาอ่านกันต่องั้นกดซับให้นะไว้มาเล่นด้วยกันนะตอนนี้ไม่ได้เล่นทำงานก่อนอู้งานแป๊บ โอเคนะทำงานไปเถอะเนาะหรือจะดูไปทำงานไปก็อาจจะได้ก็เลยแต่ว่าเอาให้ดีทำงานไปก่อนดีกว่าเนาะถ้าอยากมาเล่นนะติดต่อผมได้นะฮะเพจอยู่ข้างใต้นะอยากให้ลงเกมหรือทำเกมอะไรหรือจะให้ทำอะไรติดต่อมาแล้วกันเนาะนะฮะเอาละเราจะมา1 ใจ 4 คนเนาะใช่ไหมมีคนขอมาดีครับผมอ้าวผิดดีครับแป๊บหนึ่งนะโอเคก่อนเองใจเย็นสิหลายอันแล้วพี่งงแล้วเนี่ยอยู่นี่โว้ยเนี่ยเอาล่ะครับชื่อห้อง00พาสเวิร์ด13 ตัวนะฮะอยู่กับด่าน1 ใจ 4 คนนะฮะก็เข้ามาด้วยกันนะครับผมพี่เป้อ้าว
ปรับเป็นปาร์ตี้แล้วงั้นว่าอะไรเอ่ยว่าเรียกพี่กันจังเลยเชิญมานี่ให้หมดเชิญมาให้หมดหนูเพลงแล้วไงเอ่ยพี่เอาของ SS ดีใจไหมอะอะไรคือของ SS เอ่ยอะไรคือของ SS เหรอครับอะไรคือของ SS พี่ไม่รู้จริงๆนะมาเข้ามาเอาสวัสดีครับพี่อ้อมชอบชนบอสอ๋อเหรออ๋อชอบชนบอสจริงไม่รู้เลยนะเนี่ยไม่รู้เลยนะนี่สตรีมอยู่เลยครับเนาะเอาล่ะใครต่อไปใครจะเป็นคนต่อไปเชิญมาเพื่อปฏิเสธคำเชิญทำไมทำอย่างนี้กับผมลาดไรเหรอลาด1 3ตัวครับ1 นะฮะนะครับผมนะออกไปซะแล้วอ้าวไปไหนกันบ่าแล้วว่า1 3ตัวเข้ามากันได้นะครับนะมาเล่นด้วยกันได้ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ด่าน1 ใจ 4 คนนะฮะรอกี่คนบ่ารออีกมาแล้วใช่ไหมเนี่ยดูมิโอเคชื่อเดียวกับในในไลฟ์สดเลยนะแป๊บหนึ่งทำไมอยู่กันแดงหมดเลยแล้วพี่อะ พี่อยู่เขียวพี่อยู่น้ำเงินคนเดียว2 คน 3 คนแล้วอีกคนอยู่ไหนวะอีกคนใครวะมีใครบ้างเนี่ยเชิญมาโอเคครับเนาะถ้าเพิ่มเพื่อนมาผมรับปฏิเสธพี่อีกผมห้องเดียวกับพี่เชิญผมทำไม เอาละไม่รู้มันเชิญติดด้วยเหรอพี่ไม่รู้นะเนี่ยเชิญติดด้วยเหลืออีกหนึ่งคนนะเอาไงใครคนเดียวเชิญมานี่เชิญมาจะมาไม่มาไม่มามาที่เชิญให้หมดแหละนะพี่เป้โดนผมแกล้งแน่ไม่เอาไม่ทำตัวอย่างนี้นะก่อนนะก่อนไม่ทำตัวอย่างนี้นะก่อนจัดเลยฮะจัดเลยโช let's go เคออมนูนอะไรนูนไม่รู้นะเอาละ เล่นไงเนี่ยด้วยเหรอตายแน่นอนนะแต่นี้กรครับพี่กรไม่ใช่ปอนพี่อะไรพี่เนี่ยฮะอะไรพี่อะไรเอาเชเอาอยู่ฝั่งน้ำเงินเหรอผม ลืมแล้วเนี่ยโอ้โหโดดไม่ติดซึ่งคีย์บอร์ดผมเป็นอะไรไม่รู้นะกดคอนโทรลไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลยหรืออาจจะเป็นโดดยังกดปุ่มโดดไม่ติดก็เป็นได้อย่างเดียวโดนเกี่ยวให้ผมแกล้งพี่ไม้อย่าเลยเนาะอย่าเลยเล่นดีกว่าอย่าเลยอย่าให้พี่เสียเวลากับเองเลยโอ้โหไป let's go ติดโอ้เย่ลงเป็นบ้าเล่นลงไปก่อนนะชุบไปเอาละจัดไปกันเลยนะฮัชช่อเพลงมันไม่มันบอกกันด้วยนะ เพลงมันไม่หรือถ้าเพลงเบาไปไม่ได้ยินเสียงเพลงบอกผมนะ
รอบที่แล้วไม่มีใครบอกผมเลยว่าไม่ได้ยินเสียงเพลงเนี่ยไม่มีใครบอกผมเลยจุบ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 เย่เย่ซึ่งใครถือที่โหลวะทีมแดงใช่ไหมทีมแดงอย่างน้อยก็ทีมแดงจัดไปจัดไปลุย let's go นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เวลา 18:27 นาทีนะฮะ6:27 นาทีนะซึ่งผมก็ตอนนี้ก็กำลังนั่งเล่นเกมอยู่นะฮะเราไม่นี่คือไม่อะไรพี่ออมไม่อะไรเอ่ยพี่เร็ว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  go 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 นะเพื่อชัยชนะแห่งทีมอ้าวโหเหยียบกันเรียบร้อยแล้วเพลงเบาไปเอาเหรอโอเคเดี๋ยวผมปรับเพลงให้เนาะเดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะนี่เรียบร้อยเหยียบหัวแล้วจัดไปยาวๆกันเลยนะฮะผมสุดท้ายก็ได้วะอ้าวเฮ้ยอะไรกันเนี่ยชูเอ้าเฮ้อโหลงที่5ได้ไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเพลงเบาไปเดี๋ยวผมปรับเพลงก่อนแล้วกันนะเพลงเบาไปเนี่ยโอเคไหมได้แพ็กการ์ดโอเคสรุปเราแพ้เหรอนี่ทำไมทีมเราแพ้ได้ไงเกิดอะไรขึ้นเอาละเราไปจะต่อดีกว่านะฮะขาดไป1 คนนะวันเสียตังค์จ้าวันเสียตังค์วันอะไรเอ่ยวันเสียตังค์เนี่ยฮะทำไมวันเสียตังค์เอ่ยเหลือใครยังไม่มาต้องฉุดกระชากแล้วลากคอเสื้อเข้ามาใช่ไหมถึงจะตามกันมาเนี่ยนี่กระชากแล้วลากคอเสื้อมาเน่มาบ่าวมาเน่ผมลืมถามเพลงดังไปหรือเปล่านะฮะเอาแป๊บนึงเดี๋ยวผมพยายามเชิญมาให้ก่อนแล้วกันเนาะใครที่มาก็โอเคนะจะดีมากเลยถ้าเขามาได้มาแล้ว1 คนนะฮะจัดไปกดเลยว่าอะไรครับพี่ออมพี่ชื่ออะไรเหรอพี่ชื่อเป้ครับนะชื่อเต็มๆพี่ชื่อเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะชื่อเหมือนชาแนลเลยนะชาแนลพี่ก็ชื่อเป้ไปพี่ก็ชื่อเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะนะเย่สิ่งที่ชอบคือโปเกมอนสิ่งที่รักโปเกมอนนะฮะส่วนการ์ตูนที่ชอบก็ยังเป็นโปเกมอนนะฮะเคยอยากจะฝันลองเป็นโปเกมอนดูบ้างอะไรเนี่ยพี่อะไรพิมพ์ยาวยังขี้เกียจอ่านแล้วพี่พิมพ์อะไรยาวจังเลยนะฮะพี่ออมเดี๋ยวผมอ่านแล้วกันนะของพี่มันรกมากเกะกะรกขวางทางขวางหูขวางตาโชโดดไปงั้นแหละเฮือแหลกชุบแหลกไม่แหลกอย่างเงี้ยแหลกอะไรตอนนี้เนี่ยเฮือแหลกอีกอะแหลกอย่างนี้อีกอะนะเพื่อเน็ตมีปัญหาหลบมุมก่อนโอ้ผมอยู่ที่8เลยเห็นไหมเน็ตแหลกเหลือเกินนะ
แหลกอีกแล้วค้างตอนโดดจะเหยียบไอ้นี่ด้วยโอ้โหจุกเลยนะเนี่ยพี่เอาละไปเสร็จ1 ตัวยาวๆเลยยาวๆเลยเพื่อเอาละเร็วgo นะเร็วรีบ go โอเคลุมก็ช่วยได้แล้วนะเร็วชัวรอบนี้เย้อย่างน้อยก็รอบนี้ก็ชนะนะเรามาอ่านกับพี่ออมดีกว่านะขี้เกียจอ่านแล้วแนะนำน้องชายได้ดีนะคะ นั่นสิครับซึ่งผมยังไม่ได้อ่านเลยนะอย่าขออ่านก่อนนะอะไรวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะประกาศเด็กมาใหม่หรือพวกพี่ๆฝากกดติดตามน้องผมด้วยนะครับแนะนำนะครับเจ้าของแนวชื่อเป้นิสัยเป็นคนชอบทำหล่อหน่อยอะไรวะหน่อยอะครับไม่ต้องไปสนน้องเขาเป็นคนฮาหน่อยนะอะไรพี่เนี่ยอะไรพี่เนี่ยหน้าตาผมจะตาหน้าผมจะแกล้งพี่กูเตะมึงออกแน่ ใช่ไหมซึ่งทำไมช่วงนี้เอาแต่1 ใจ 4 คนวะนั่นสิเนี่ยไปบอสไหมไปบอสกันไหมครับนะไปบอสกันไหมเอ่ยโจไปเอาไงดีครับนะเอาไงดีเราจะเอาไงกันดีเอ่ยไม่รู้สิครับUnity นะตีแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวหลุดเหรอเอาไงดีอะเคนะเอาละมาเดี๋ยวรับของก่อนเพื่อนเต็มหรือยังคะนั่นยังครับยังครับผมซึ่ง43 คนแล้ว เยอะมากเลยนะเปิดแป๊บเดียวนี่43 คนแล้วเหรอถือว่าเยอะนะเนี่ย00พาสเวิร์ดเหมือนเดิม111นะ13 ตัวปิดเหยียบเป็นเดี่ยวจัดไป let's go นะพาร์ทเดิมมาไปไหนกันหมดเนี่ยดีครับคิมนะดีนะใครอีกเนี่ยใครอีกพาคินลาดอะไรคะ111ครับผม111 13 ตัวเหมือนเดิมเนาะขอโทษที่มาช้าไม่เป็นไรนะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับนะอยากได้หูแมว เหรออยากได้หูแมวพี่ก็ไม่มีอ่ะดีครับพี่เป้จ้าแล้วลบทำไมน่ะไว้ถ้าเจอจะแอดนะไปแล้วขอวาร์ปไปช่องอื่นโอเคครับเนาะโอเคเอาละไปลุยกันเลยนะครับจัดไปจุงเพลงมันปะ
นิยมเล่นตัวละครเป้รหัส111นะโอ้ไม่ทันซะแล้วนะไว้จะมาเที่ยวใหม่อีกรอบโอเคครับเนาะรหัส3ตัวเหมือนเดิมนะครับถ้าใครจะเข้ามาเนาะเพราะผมจะใช้รหัสนั้นเนาะถ้าเห็นผมเล่นห้องที่มันล็อกรหัสผมจะใช้รหัสนั้นทุกรอบเลยนะเนาะจัดไปนะฮะรอรอบต่อไปนะฮะสำหรับคนที่จะมาเล่นด้วยนะฮะพี่เป้ขอชิโฮะได้ปะฮ่าพี่ก็จะไม่มีให้นะจ๊ะ พี่ไม่มีให้นะจ๊ะเฮ้ยจะจำต้องออกอะไรนะสีหน้าหน่อยใช่ไหมชัวรอบต่อไปนะฮะรอบต่อไปใครจะเข้ามานะฮะเฮือหัวทิ่มเลยเห็นไหมพี่ปั๊มเวลฟรีอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวพี่อ่านเนาะเพราะว่าตอนนี้เล่นแข่งอยู่เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวพี่อ่านแน่นอนเนาะอย่ารอก่อนแล้วกันเนาะเอาเขาเส้นชัยแล้วโหไวอะไรปานนั้นจะไวไปไหนฮะโอ้โหกระเด็นปิ้วเลยเพื่อโอ้โหลง4เลยทำไมทำกับพี่กันอย่างนี้นะดีกว่าพี่รับปั๊มเวลฟรีไหมไม่รับครับนะพี่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเท่าไหร่นะก็จะมีเวลาช่วงเย็นๆนี่แหละนะมาเล่นแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะประมาณนี้แหละเนาะแล้วแต่ว่าบางทีอยากเล่นเกมอะไรแต่ส่วนมากก็จะอะไรนะมีแต่คนอะไรนะอะไรวะขอรีเควสขอเล่นไอ้นี่อะไรรีเควสให้เล่นเทลให้ดูส่วนมากจะเป็นเทลมากกว่าเนาะ111สิ111มารอบนี้มาเลยนะฮะปั๊มให้หน่อยไม่รับปั๊มครับผมนะเดี๋ยวผมเชิญดีกว่าเนาะเมื่อกี้คุณอะไรนะจัดไปนะฮะมาไม่มาไม่เอ่ยไม่มาเหรอโอ้อะไรเนี่ยเอาไงดีโอเคก่อนแล้วกันเนาะอย่ารีบซิ เริ่มได้เลยกดเลยเนาะกดเลยชัวเพลงดังไปไหมรบกวนบอกผมนิดนึงนะถ้าเพลงดังไปกบเสียงผมก็รบกวนบอกด้วยนะไม่อ่านของผมเลยพี่ไม่อ่านของเองหรอกลืมบอกเราไปโฆษณาให้ในกลุ่มเทเลเนอร์ให้แล้วนะคะน่าจะมีคนติดตามสักมั้ง นะต้องขอบคุณมากเลยนะครับคุณอายุมินะฮะขอบคุณมากครับสำหรับการที่ไปกดไปอะไรนะโปรโมทโฆษณาให้ผมนะขอบคุณมากนะครับนะฮะซึ่งไงดีวะเฮือโหล่วงชัวชุบชัวพี่เป้หนูคงไม่ได้อยู่ระยองแล้วนะอ้าวทำไมเหรอย้ายแล้วเหรอโอ้เฮืออยากให้พี่แจกอย่ารอ100 ซับเดี๋ยวพี่แจกของแน่นอนนะเอาป่ะ100 ซับพี่แจกสุ่มแจกแค่คนเดียวนะเดี๋ยวพี่สุ่มแจกแค่คนเดียวเอาป่ะล่ะสุ่มเลยใครมาเล่นกับพี่สุ่มให้หมดนะฮะจึงเพลงก็มันเหลือเกินนะไม่เล่นเกมแล้วเต้นดีกว่านะพาร์ทเนี่ยเต้นดีกว่านะนะฮะกี่ทูไม่รู้สิยังไม่มีใครโดเนทให้พี่เลยพี่เล่นเกมคอนให้ดูหน่อยดิเกมคอนเหรอ
โอเคนะเกมค้อนมาใหม่พี่ยังไม่ได้ลองเลยเนาะอย่าลองดูแล้วกันอ้าวมีคนเชิญเราต้องไปทำคำเชิญใช่ไหมเย่เดี๋ยวไปเล่นเกมค้อนก่อนแล้วกันนะไหนๆก็ขอมาแล้วก็เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูแล้วกันซึ่งนี่ปะเกมค้อนนี่เหรอมันเล่นไง มันเล่นไงพี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยเล่นนะไม่อ่านของผมเลยแล้วเองเขียนตรงไหนว่าพี่ไม่ได้อ่านหรอกเฮือค้างอีกแล้วเฮืออย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ไม่เอาไม่หลุดสิบินได้เนี่ยรบกวนบอกพี่นิดนึงนะบินหรือยังไม่เอาไม่ค้างไม่เอาไม่ค้างอ้าวมาแล้วซึ่งเกมคอร์สเล่นไงไม่อยากย้ายไปไหนเลยเหรอแล้วย้ายทำไมเอ่ยนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวนั้นพี่ไม่ยุ่งก็ได้เนาะหายไปไหนอ่ะ มีคนขออยากเห็นเล่นเกมคอร์สซึ่งเกมคอร์สนี่มันจะอะไรนะรู้สึกจะเป็นอะไรนะเหมือนกับช่วงอีเวนต์ป่ะที่ว่ามันจะกดเข้าไปแบบแรนดอมห้องให้ใช่ไหมเนาะซึ่งผมขอโซโล่เดี่ยวก่อนแล้วกันเนาะเอาล่ะฮะซึ่งเล่นยังไงผมก็ไม่รู้นะเพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยตั้งแต่มันอัปเดตมาเนี่ยพออัปเดตมาผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเนาะลองดูเลยจัดไปคิวเปิดปิดข้อมูลหน้าต่างอะไรเนี่ยแหลกเหลือเกินบอกเลยว่าแหลกนะนะฮะชูช่ออะไรก็ไม่รู้นะช่อมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะมันคืออะไรเนี่ยเกมคอนเนี่ย เล่นแต่พี่งงเลยคืออะไรวะได้แต้มแล้วยังงงอยู่เลยคืออะไรเอ่ยไม่รู้นะซึ่งพี่ทีมเสียอะไรวะชุบช่อยูฮูด้วยเย่ทุบรัวๆไปเลยทุบไปเลยอะไรไม่รู้ พี่ยังงงอยู่เลยว่ามันคืออะไรเนี่ยเล่นซะพี่งงเลยด่าอะไรก็ไม่รู้นะเฮือโหยเอาล่ะโหซึ่งตอนนี้สีฟ้าเราได้นำอยู่นะฮะเฮืออะไรเนี่ยโดนเปิดก่อนเลยโหแตกโอ้ยเก็บก่อนเฮือว่าแต่มันยังไงกันบ่า ยังงงกระดานอยู่เลยนะเฮือโหสุดยอดเลยชั่วโดนใครไม่รู้อ่ะรู้สึกจะเป็นด่านที่ว่าเราต้องเอาค้อนไปทุบหัวกระบาลชาวบ้านเขานะฮะ ซึ่งด่านนี้โอ้โดนฟาดเต็มที่เลยเอาคืน
โดนหลบก่อนเนาะโดนเองอีกนี่เลยเป็นไงขึ้นเหยียบแท่นเลยแล้วกันนะโอ้โหอันยองฮาเซโฮโอ้โหเกาหลีมาอีกแล้วนะฮะ FC ผมมาอีกแล้วไม่ใช่ดิคนนี้คนใหม่เพิ่งมาปกติไม่ใช่คนนี้เพิ่งมาแน่นอนเฮือ3 2 1โอ้โหอย่างน้อยก็เข้าเส้นชัยเอ้าโอเคนะฮะซึ่งผมก็ยังมึนๆงงๆกันอยู่ด่านนี้เนาะนะฮะโอ้อีกพี8,000นี่ที่2สุดยอดเลยที่1ทำไมที่1แพ้เพราะว่าที่1ทีมเรานี่เองนะฮะไปแล้วงอนโชคดีนะกอนไปดีๆนะเราน่ะเอาละฮะในเมื่อเราก็รีวิวแบบใหม่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเราจะไม่ไปอะไรนะสวนสาธารณะ เนื่องจากแม่งแหลกนะฮะแหลกผมเลยไม่ไปนะแหลกถึงก็หลุดเลยไม่ใช่แหลกธรรมดาแหลกถึงหลุดฮะพาสเวิร์ดเหมือนเดิมนะห้องเดิมพาสเวิร์ดเดิมนะสำหรับใครที่เห็นแล้วนะฮะเข้ามาได้เลยนะฮะจัดไปนะฮะผมรออยู่นะครับออกไปแล้วเหรอโอ้ไม่น่าเลยซึ่งมีใครอยู่บ้างเนี่ยมาเชิญมาไม่มีใครมาเลยเชิญไม่มีใครมาเลยนี่ไปไหนนะติดตามไปแล้วกันน่าจิ๊กซอจัดไปนะเหมือนพี่ว่างมากเลยเหรอยังอยู่ไม่เอ่ยเหรอชื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ยเหรอไม่ตอบด้วยยิงเราฮัลโหลยังอยู่ค่ะนี่ใครเอ่ยเขาไม่อยู่คนนี้เขาไม่อยู่นั่นเอาเป็นว่าเนาะเดี๋ยวผมสร้างห้องนะสร้างห้องแล้วตามมากันนะครับชื่อห้อง00นะพาสเวิร์ด13ตัวเหมือนเดิมเนาะปิดไอเทมปิดเหยียบเป็นเดี่ยววิ่ง8คนด่านโหดไปเลยจัดไปนะฮะนะผมก็กดเชิญให้มาแล้วนะฮะเย่เชิญให้หมดมานะฮะมาลุยกันดีกว่าซึ่งมาแล้วนี่ระดับขาโหดเรานั่นเองหนุกแน่นอนรอบนี้ขาโหดมาถึงกัน2คนเลยผมถึงก็ตายแน่นอนเลยรอบนี้ไปไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นเอ่ยหน้าพี่แบบอะไรวะลิซาดอนคุงมาแล้วนะฮะกดเชิญก่อนเลยนะฮะไปไหนเนี่ยมาสิมาครับมาเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงซึ่งกดอะไรวะเดี๋ยวมาแป๊บนึงโอเคครับเนาะโอเคแป๊บนึงเนาะติดไหมนะโอเคพร้อมลุยกันไปเลยมีคนเรียกโอเคค่ะนะจัดไปดีกว่าเนาะเอาละผมไม่ได้เปิดไลฟ์พี่นะตอบผมด้วยโอเคเดี๋ยวถ้าพี่อ่านเดี๋ยวพี่ตอบให้เพราะพี่ไม่ค่อยอ่านนะพี่ไม่ค่อยอ่านในเกมจริงๆนะเวลามีคนเรียก
สุ่มไปเลยนะน้องถ้าพี่ถ้าสิถ้าพี่อ่านเดี๋ยวพี่ตอบนะอีด้วยเติมให้อีอะไรงอนพี่เป้ปะ เดี๋ยวพี่อ่านทีละอันนะใจเย็นนะหลายอันละรู้สึกมึนแล้วเนี่ยไม่รู้จะอ่านอันไหนก่อนดีเนี่ยเฮ้อโหโอยใครไม่ใช่ใครชนเนี่ยแหมแทบลั่นเลยลั่นหรือเปล่าลั่นไปแล้วมั้งเนี่ย นะฮะเฮ้อหัวมงเข้าไปเลยนะฮะพี่ได้มิโฮะได้ไงมีคนส่งมาให้นะมีผู้สนับสนุนใจดีส่งมาให้ซึ่งเย่ไม่ต้องย้ายแล้วอ้าวโอ้ดีใจด้วยนะคิมเฮ้ยบ้าเฮ้ยเจ๋งอ่ะโอ้สเก็ตบอร์ดเจ๋งอ่ะใช้ตัวอะไรอ่ะผมมันเท่มากเลยนะว่าสเก็ตบอร์ดเจ๋งอ่ะต้องใช้อะไรอ่ะผมอยากได้บ้างอ่ะพี่เล่นไม่เก่งเลยฮะ มันคือความจริงนะเพราะพี่ไม่ได้แตะมานานมากแล้วนะเพิ่งมาแตะช่วงนี้แหละยังไม่ชินมือเท่าไหร่เนาะซึ่งไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่เลยมาเล่นเกมเพลงก็มันเหลือเกินได้ใจมากนะฮะซึ่งสวัสดีเด็กที่เข้ามาใหม่นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมคือเปเป้นะฮะผมชื่อเป้นะครับผมชื่อตามชแนลเลยเป้ไปนะฮะเรียกผมว่าเป้ก็พอนะฮะเรียกเป้พี่เป้แล้วแต่เลยนะอ้าวลิซาดอนคุงหลุดไปแล้วเหรอโหไม่น่าเลยนะฮะชื่อเต็มๆผมชื่อเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะนะซึ่งเดี๋ยวถ้าครบ100 วิวไม่ใช่100 วิว100 ซับผมแจกของนะผมมีอะไรนะอะไรแจกดีตุ๊กตา ตุ๊กตาแจกให้แจกเลยเอาป่ะตุ๊กตาแจก เฮือลุยไม่ทันยังไงก็ไม่ทันเฮือเอาเลยซึ่งที่หนึ่งก็ยังเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะเนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมโชะเก็บภาพสักหน่อยนะผมขอเก็บภาพสักหน่อยแจก iPhone 7 ไม่มีจ้าพี่ยังใช้อะไรนะ Lenovo อยู่เลยใช่ป่าววะ Lenovo ป่ะน่าจะใช่ Lenovo นะโจนะฮะซึ่งอยากมาเล่นด้วยกันได้นะครับชื่อห้อง00พาสเวิร์ด1 3 ตัวนะไปไหนแล้วลิซาดอนคุณลิซาดอนคุงกลับมายัง ลิซาดอนคุงมาแล้วนะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอลิซาดอนคุงก่อนไปเล่นเที่ยวเกาหลีเพลินซะด้วยนะฮะลิซาดอนคุงกลับมาสิมายังเอ่ยมาแล้วนะโอเคสวัสดีครับสวัสดีนะฮะที่รับชมนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้เอาของมาแจกอีกแล้วนะฮะซึ่งถ้าใครใจดีก็ช่วยโดเนทไอ้ที่ว่าผมจะสามารถกดอันตรงนี้ให้ผมได้หน่อยก็ยังดีนะฮะลุยได้เลยจัดไปโกยังหว่าพี่เป้ว่าอะไรฮะก่อนมีปัญหาอะไรหรือนะฮะด้านนี้โอ้โหสุดยอดเชื่อนะฮะของโหดมากซึ่งของโหดไม่โหดไม่ใช่ปัญหาแต่ใครจะได้ไปนั่นเองนะอยากได้จริงๆนะใช่ไหมไม่มีครับดิสไลท์ไม่มี อะไรนะกดดิสไลท์10เดี๋ยวมีก็ได้ครับป่ะแจกมาม่ากระป๋อง
เฮือเฮือเฮือนะดีไลท์10ไม่มีแจกนะฮะ เฮือจ้าลุยกันไปเลยนะฮะอย่าพี่อ่านนะอย่ารอพี่จบด่านนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่อ่านเพราะว่าหันไปตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้แล้วลำบากคอพี่มากเลยจัดไปนะฮะเย้พี่เอาชุดมาจากไหนอยากได้พี่เอาชุดมาจากการสุ่มตู้นั่นเองนะซึ่งชุดนี้ได้มานานแล้วนะนานมากเลยเป็นชุดแพ็คเลยที่พี่ได้มาอะไรหมีกระป๋องนะเฮ้ยไม่ใช่หมีกระป๋องจ้ะปลากระป๋อง มาม่ากระป๋องตอนแรกว่าจะแจกอย่างอื่นที่มันเป็นกระป๋องละ แต่คงไม่มีใครเอาใช่ไหมถ้าแจกอย่างอื่นที่มันเป็นกระป๋องเนี่ยใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นกระป๋องเนี่ยอะไรเอ่ยนะแต่พี่ก็ตอบเรื่องชุดไปแล้วเนาะชุดเอามาจากไหนอยากได้เอาไอดีพี่ไปเลยป่ะนะอยากได้เอาไอดีพี่ไปเลยนะเอาป่ะ โอ้โหคุณ22366ได้ของรางวัลนะที่1เรานี่เองนะฮะสุดยอดเย้สุดยอดเนาะเอาละฮะซึ่งตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วพี่แจกตุ๊กตาใช่พี่จะแจกตุ๊กตาเอาไม่เอาเอ่ยแค่นั้นแหละหรือไม่แจกดีไม่แจกแล้วเนาะคงไม่มีคนอยากได้หรอกตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาแบบพิเศษเนี่ยนะฮะ ของแลซะด้วยนะเมื่อกี้ผ้าพันคอแจกกันไปจัดกันเต็มมีแล้วอ่ะ บอกเลยว่ามีแล้วนะถ้าจะลกด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นที่มีผมไหนๆก็ตัวนี้แหละเอาตัวนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรกระปูใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่นะ พี่แลกไอดีกันล้อเล่นแหมแลกไอดีเลยเหรอพี่ไม่แลกหรอกนะเอาไปเลย ไม่ใช่นะส่งข้อความถึงคุณจุดอะไรมาไปไหนแล้วลิซาดอนคุงอยากได้ลิงแต่พี่อยากได้ของตกแต่งฟาร์มใครก็ได้ช่วยส่งมาให้ทีนะมันเป็น TR ส่งมาให้ทีนะจัดมาเลยของตกแต่งฟาร์มที่เป็น TR รับหมดทุกอย่างที่ไม่เกี่ยง เอาเป็นพวกของฟรีพี่รับหมดนะนี่พี่ไม่ได้อะไรมากมายเลยเนี่ยพี่ไม่ขออะไรมากเลยเนี่ยของฟรีก็พอ นะจัดไปดึงฮ่าไอ้ยาจัดไปโหลงตรงนี้เลยผิดมุมไปหน่อยนะฮะดึบดึงด้วยเอาละทำไมในแชทสดมันเงียบเหงาจังเลยหรือว่ากำลังเล่นกันอยู่น่าจะเป็นว่าเล่นกันอยู่มั้งนี่พี่คิดในแง่ที่ดีนะเราอย่าไปคิดว่าเขาไม่ดูไลฟ์เราสิใช่ไหมไม่ทันอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยซึ่งเราก็จะมาถ่ายรูปเก็บกันไว้จัดไปนะฮะซึ่งอยากเห็นรูปนะไปดูกันในเพจได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้นะฮะใครได้เมื่อกี้ใครได้ใครได้เดี๋ยวผมไปอ่านย้อนหลังย้อนหลังไม่ใช่ย้อนไหลย้อนหลังดูนะฮะลิซาดอนคุงเริ่มเกมไปแล้ว
จะเชิญมาสักหน่อยเนาะอย่าบอกผมได้ปะเนี่ยไม่ใช่ผมหรอกมั้งใครได้วะใครได้ภาคีได้นะฮะพี่เป้ว่าอะไรเอ่ยคิมโยเพลงมันไม่เอ่ยบอกพี่ทีนะแจกต่อ หมดแล้วมั้งน่ะฮะพี่ว่าหมดแล้วล่ะใครมีบ้างชั่วโอ้จะเอาพี่จะเอาอันนี้พี่ขอเอามาส่งมา ส่งมาจะเอา นะพี่เอาอะไรไม่เหมือนเจ้าบ้านนะพี่เอาของตกแต่งฟาร์มให้พี่ด้วยก็ได้จะเอา พี่เข้าเส้นชัยนะห้ามแย่งนะเฮ้ยแซงผมหน่อยเนี่ยมันที่ 1ได้ไม่ใช่เหรอผมจะเอาที่ 1มา เดี๋ยวผมไปซัดตัวที่มันแรงเยอะกว่านี้ก่อนเล่นพวกตัวละครแบบนี้แรงไม่มีสู้กับเขาเลยนะโดนแต่ละทีโอ้โหกระเด็นพับเดี๋ยวต้องซัดอัตราเร่งเต็มที่ใช่ไหมโอ้โหนี่ผมปิวเลยส่งที่ 1มา นี่คือการปล้นส่งมาให้ผมซะจัดไปนะฮะไม่จริงผมจะเอาซึ่งผมจะเอา อย่าเข้าเต้นชัยกันแน่ทำไมไม่ให้ผมร้องไห้เสียใจด้วยนะเนี่ยให้เราอุตส่าห์ขอไว้ คุณจะไปทำอย่างนี้กับผม ไม่เอาลูกอมจะเอาเมื่อกี้นะอ้าวไปไหนกันหมดแล้วหายกันหมดเลยลิซ่าคุงไปไหนลิซ่าคุงลิซ่าคุงสิลิซ่าคุงเชิญไม่ได้อีกไปไหนกันหมดเนี่ยนั่นสิครับเนาะไปไหนหมดก็ไม่รู้สิครับลิซ่าคุงมาแล้วนะฮะไม่ต้องเชิญด้วยมาเองเลยนะมีแค่นี้กดแค่นี้เลย go นะจัดไปมีแค่นี้ก็กดเลยแล้วกันเนาะอันนี้ให้ที่เท่าไหร่เนี่ยที่ 1อีกแล้วเหรอ ทำไมที่ 1มาเยอะจังเลยหายหมดเลย นั่นสิว่าแต่เนี่ยมาดูกันเนี่ยทำกันบ้านกันเลยยังฮะจูลงจัดไปอ้าวค้างไม่เอาอย่างนี้สิเมื่อกี้ไม่ค้างผมพลาดเองนะชื่อชุบล่วง
พื่อไม่ถึง เอ้าอะไรเนี่ยไม่ถึงอ่ะอีกนิดอ่ะจัดไปจัดไปรอบสุดท้ายแล้วเพื่อไม่ลงให้ด้วยเดี๋ยวไปเล่นด้วยโอเคครับเนาะอย่ารอแล้วกันเนาะนะเพื่อล่วงอีกอะยูฮูจัดไปไม่ทันอะไม่ทันไม่ทันเฮืออะไรเนี่ยอะไรกันแล้วไอเทมผมแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ นะฮะไอเทมผมล่ะแล้วไอเทมผมล่ะไอเทมที่ผมจะได้ล่ะอยู่ไหนซึ่งนะฮะเอาล่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งกดอ้าวแป๊บนะอันนี้รับก่อนก่อนส่งอะไรเองส่งอะไรมาอีกนักหนาเนี่ยลกชื่ออะไรวะลืมชื่อโดมิป่ะโดมิเปิดในขนาดพร้อมไม่ได้ไม่ได้เปิดในขนาดพร้อมเดี๋ยวไปสุ่มก่อนของหมดโอเคครับเดี๋ยวรอกันเนาะมาหรือยังเอ่ยโดมิครับคุณโดมิใช่ไหมเอ่ยชื่อในเกมชื่อโดมิเนาะไม่เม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 วิ่งไอ้คนอ่ะโอเคใช่เลยนั่นรวยแต่เขือซะด้วยนะอย่าไปผัดกันแล้วกันเนาะ เอาล่ะนะฮะซึ่งตอนนี้โหสุดยอดเลยแต่ละคนในห้องนี้จะเถื่อนกันไปไหนเนี่ยนั้นผมเริ่มก่อนแล้วกันเนาะ โคตรรวยเลยใช่100 TR นะใบผสมเนี่ย100 TR ไอที่ว่ามันต้องใช้อะไรนะไอเทมสวัสดีครับโหชื่อแปลกด้วยสวัสดีครับผมเนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะยังไม่รู้จักผมชื่อเป้นะครับชื่อเดียวกับช anel นี้คือเป้ไปนั่นเองเรียกผมว่าเป้ก็ได้นะชื่อเต็มผมคือเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะนะเรียกผมเรียกเป้พอนะอย่าเรียกเต็มยศนะพี่นะอย่าเรียกเต็มยศกันนะฮะทุกคนนะฮะผมขอแค่อย่าเรียกเต็มยศก็พอนะฮะผมไผ่อย่าแป๊บนึงนะอย่าผมอ่านเนาะผมขอแข่งก่อนแล้วกันเนาะซึ่งว่าจะเปลี่ยนตัวละครลืมนะเนี่ยจัดไปเลยเพื่อเอาละไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรปาหรอกเพราะผมดู2หน้าจอไงมันต้องหันซ้ายหันขวาไงฮะมันเห็นอะไรผิดปกติปุ๊บมันเป็นนิสัยผมอะเห็นอะไรผิดปกติปุ๊บคอหันทันทีเลยทวาบดิบวาบนะฮะดิบช็อตโหที่1เข้าเส้นชัยแล้วเหรอนี่จะไวไปไหนเนี่ย2 1ไม่ทันอีกแล้ว นะฮะ
ชื่อไผ่เหรอเจ้าของแนวอะไม่ใช่ครับผมชื่อเป้ครับนะฮะชื่อเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีฮะนะฮะไผ่นี่ใครเอ่ยมาละก็ดีพี่จบพอดีเลยนั่นรอเนาะโอเคนะเดี๋ยวพี่ชวนนะเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับชื่อห้อง00พาสเวิร์ด3 ตัวนะฮะ111นั่นเองเนาะผมรับนี่ก่อนไหนเอ่ยมาหรือยังไปไหนแล้วไหนวะอ๋อนี่เจอแล้วเชิญมาเลยมันเลยเป็นอะไรเหรอคะเกมเมอร์สตรีมเมอร์แคสเตอร์เป็นแคชเชอร์ครับตอนแรกจะเป็นฟิชเชอร์เป็นโปรฟิชเชนารีมานั่งตกฟิชชิ่งแอนด์สวิงกิ้งแต่ก็จะไปอะไรนะยิงปืนหรือเปล่าผมเล่นอะไรแบบเนี้ยอย่าสนใจผมเลยผมเป็นอะไรเหรอคะเกมเมอร์สตรีมเมอร์แคสเตอร์น่าจะเป็นสตรีมเมอร์นะฮะซึ่งไอ้3 อันที่พูดมามันคืออะไรเหรอ มันคืออะไรเหรอนะฮะผมแค่มาสตรีมเฉยๆสตรีมเล่นๆไปวันๆเนาะเวลาปกติผมก็จะช่วงประมาณนี้แหละเนาะเพื่อโหอะไรเนี่ยแม่งกดปุ่มไม่ติดแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหเอาติดอีกแล้วเอานะฮะซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะฮะช anel นี้ไม่หยาบนะครับไม่หยาบนะเพื่อโดดติดเผื่อบางคนยังไม่รู้นะผมบอกไว้ก่อนนะช anel นี้ผมจะไม่หยาบเลยนะฮะซึ่งไม่มีใครโดเนทให้ผมบ้างเลยเหรอ โดเนทให้ผมหน่อยชี่มีไหมเอ่ยใครผู้ใดใจดีโดเนทให้ผมบ้างสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะฮะจะขอบพระคุณมากเลยนะฮะโดเนทเป็นตังค์ในกระเป๋าบัญชีให้ผมนะฮะของนี่เต็มตัวแล้วเปิดไม่ได้สักทีนะมันต้องใช้ไอเทมอะไรนะชุบทันที่3ผมรับรองครับไม่หยาบครับหยาบนี่แบนแนวผมเลยเอาเปล่า เอาเปล่าฮะนะโอเคละซึ่งเพจก็อยู่ข้างใต้นะเดี๋ยวรูปของวันนี้ที่ถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวผมจะไปลงในเพจนะดูสวยงามๆกันจัดไปนี่เต็มตัวแล้วเนี่ยก่อนนี้ไม่ต้องส่งให้พี่แล้วว้าโหนี่เพิ่งเห็นเลยเนี่ยขอบคุณสำหรับอะไรนะของตกแต่งฟาร์มจาก22366นะฮะขอบคุณมากครับนะฮะคนนี้ใครเอ่ยไปละงอนไปเลยบ๊ายบาย ไปเลยบาย555ด้วยทิ้งท้ายให้ด้วยแล้วกันเนาะพี่ครับขอหน่อยสิครับขออะไรเอ่ยฟังไปฟังมาเสียงพี่โคตรเคนี่คืออะไรเอ่ย เคนี่คืออะไรบอกพี่นิดนึงนะรีพอร์ตด้วยใจเย็นใจเย็นนะนั่นสินี่คืออะไรเอ่ยนั่นสินี่คือเสียงเคปะใช่ปะเสียงเคนี่คืออะไรโยนะฮะซึ่งวันไหนเดียตอนแรกกะว่าวันนี้คงไม่ได้เล่นมั้งผมว่าตอนแรกวันนี้ไม่น่าได้เล่นนะเคไปแล้วไม่เล่นอีกต่อไปเลยโชคดีนะบ๊ายบายเมื่อกี้อะไรวะลิซาดอนคุงอะไรเอ่ยห้ามประชดเมื่อกี้เขียนอะไรวะเดี๋ยวพี่อ่านอีกทีนะขอดูของหน่อยอย่าพี่ให้ดูเนาะอย่ารอจบแล้วกันเนาะจะไป let's go นะฮะโอ้ยอ้าวผมว่าด่านนี้เล่นมารอบ2 รอบแล้วเนาะแต่ผมก็ยังมึนๆกระดานอยู่ดีชนอีกาเป็นว่าเล่นเลยนะฮะชนคุณกาเป็นว่าเล่นเลยนะฮะเปลี่ยนใหม่อย่าโดนแบนใช่แนว นะคนสมัยนี้ก็อย่างนี้แหละนะเดี๋ยวผมอ่านเนาะเดี๋ยวผมอ่านแล้วกันเนาะเคไม่ใช่เสียงน่ารักนะ
แล้วเค้กคืออะไรเอ่ยโอ้โหล่วงเลยมัวแต่ไปดูเฮือฮัชชานะฮะซึ่งตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ยเฮือล่วงอีกแล้วเฮือจะถึงอยู่แล้วโอเคยังดีนะชุบเฮือโหโดนเลยนี่ต้องเจออย่างนี้ลุยแบบนี้เอาถึงกันแล้วเหรอไวกันดีนะเฮ้อเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วตอนนี้ ผมก็ลืมตัวที่สี่อีกแล้วช่วงนี้ที่สี่เป็นว่าเล่นเลยนะมีอะไรกับเลขสี่ป่ะเนี่ยผมเนี่ยนะฮะก็ออกแนวน่ารักนี่ถึงเค้กมันจะแปลว่าฝ่ายรับก็เหอะเฮ้ย แหมแล้วพี่เป็นฝ่ายรับด้วยเหรอแล้วอะไรเราเนี่ยมาให้พี่เป็นฝ่ายรับอะไรแหละเฮ้ยอย่าพี่ต้องเป็นฝ่ายลบสิเฮ้ยเดี๋ยวรอไว้ออกสี่ จะจริงวะเนี่ยเล่นกายเอาไม่ทันแล้วอย่ารอรอบต่อไปเดี๋ยวพี่เล่นกายให้แล้วกันนะครับนะซึ่งเคสแปลว่าฝ่ายรับพี่จะจำไว้ พี่จะจำไว้นะว่าเคสแปลว่าฝ่ายรับซึ่งถ้าอยากรู้ว่าพี่เป็นลุกหรือรับก็ลองมาสับกับพี่ดูก็ได้เฮ้ย ไม่ใช่แล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะฮะนะวันนี้ก็เหมือนเดิมเวลาเดิมนะฮะเริ่มสตรีมเวลาเดิมก็เดี๋ยวก็จบประมาณช่วงเดิมๆนะฮะดับเบิลจัมป์เฮือโดนไฟช็อตซะงั้นไฟแรงนะฮะรบกวนอย่าไปเล่นกับไฟให้มันมากนะครับฮาชิโฮะชาดับเบิลจัมป์อ้าวดันรีบกดแซดไปไหนเนี่ยผมเนี่ยแหมชอไปโก้เพื่อเอาอีกแล้วเหรอผมเนี่ย ด่านนี้ผมหยุดที่เดิมอีกแล้วนะ นะฮะด่านนี้ก็หยุดที่เดิมรัวๆเลยนะฮะจู้เพลงมันเนาะไปแล้วไม่ได้ติดต่อไปจะดีนะบ๊ายบายนะครั้งไหนก็ไม่เล่นโอเคไม่เล่นแล้วโชคดีบ๊ายบายนะฮะนักกรนะหนูเล่นกากสุดเลยแป๊บนึงนะหนูเล่นกากสุดเลยได้ขึ้นที่1ทุกรอบเลยนะเล่นกากสุดเลยเราไม่ดูพี่เหรอฮะที่โหลเลยแล้วโอ้โหสำลักเลยแหมเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครกันนะสวัสดีครับนะฮะมาแล้วนะฮะ My Love นะฮะ My Love Channel มาแล้วนะซึ่งมาช้าเหลือเกินนะฮะดีนะวันนี้ไม่ได้มาแบบจบรายการอีกแล้วเนาะ เล่นกายใช่ไหมเล่นกายขอมาพี่จัดให้นะเมื่อกี้มีคนขอกายมาพี่จัดให้รอแป๊บหนึ่งเนาะอันไหนวะลืมเลยอันนี้แล้วก็อันนี้ของพี่จะใส่เป็นชุดเซตสโนว์ดอร์นะได้มานานแล้วตอนไปสุ่มได้มาเป็นแบบแพ็คเลยแพ็คสำเร็จรูปใช้ได้เลยเนาะก็สุดยอดเหมือนกันโอเคพร้อมลุยแล้วเอาล่ะครับมีใครอะไรบ้าไว้ออก4แน่ใช่ป่ะพี่ชิปอะไรเอ่ยเยอะแยะ
ไหนว่าเมื่อกี้เชิญนี่มาอันนี้อะไรเอ่ยอ่านหน่อยเขียนว่าอะไรเนี่ยป้าบสตรีมครั้งหน้าพี่ใส่ลิงก์โดเนทไว้ใต้ล่างสิเดี๋ยวโดเนทให้ลิงก์โดเนทลิงก์โดเนทนี่มันลิงก์อะไรเอ่ยลิงก์โดเนทลิงก์ไม่มีมีแต่ไอเบอร์วอลเล็ตข้างบนนะผมไม่มีลิงก์นะลิงก์เนี่ยเป็นลิงก์อะไรเอ่ย พี่ใส่ชุดเท่ๆหน่อยนี่ไม่เท่เหรอ นี่ไม่เท่เหรอโอเคอย่ารอบหน้าพี่ใส่ชุดให้โอ้โหกระเด็นอีกแล้วลบเพื่อนแล้วแต่เลยก่อนตามสบายเราเลยนะฮะเนี่ยผมโดดไม่ขึ้นเนี่ยกดโดดไม่ติดเนี่ยสุดยอดนะรบกวนผู้สนับสนุนใจดีนะฮะแหมลิ้นพันตั้งแต่เริ่มเลยยังไม่เริ่มปีกสวยปีกไอซ์ดากอนนะฮะสุดยอดเลยลุ้นมาได้เหมือนกันแป๊บหนึ่งเร็วไปไหนน่ะ นี่แซงผมไปรอบหนึ่งแล้วอะชัวเพื่อผมที่โหลแล้วโอ้โหนี่เลอะจบแล้วเหรอ3 2 1พี่ชื่อเป้ใช่ไหมคะใช่ครับใช่เคเลิกเล่นกับพี่อีกต่อไปไม่น่าเลยก่อนทำไมเองทำตัวอย่างนี้เนี่ยฮะเนาะเอาเป็นว่าขอชุดเท่ๆเนาะผมซับน้อยจะทำไงดีเดี๋ยวพรุ่งนี้โดเนทให้เด้อขอบคุณมากนะครับนะผมซับน้อยทำไงดีพี่แนะนำว่าให้เดี๋ยวพี่ช่วยโปรโมทเอาเป็นดีไหมเดี๋ยวมาร่วมแคทเกมกับพี่อย่าพี่ช่วยโปรโมทด้วยเลยหนูชื่อบีนนะดูมิเรียกยากหน่อยโอเคเดี๋ยวขอชุดเท่ๆมาใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้ชุดเท่ๆชุดเท่ๆชุดไหนเท่ว่ะอ้าวชุดเท่พี่เท่สุดละแค่นี้แหละเท่ละไม่เอาละขี้เกียจทำละนี่ชุดเท่เป็นไงเฮ้ยลืมมันต้องเป็นเซตสีดำดินะถึงจะดูเท่ๆหน่อยคอต้องเป็นสีดำนี่นะเป็นสีดำๆพี่ประเทศดีนะลืมเปลี่ยนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเป็นเซตสีดำก่อนเมื่อกี้มันทำไมมันแหลกเลยเกินเนาะพี่เอาชุดมาจากไหนครับพี่ก็ดวงครับนะพี่บอกเลยว่าพี่ก็ดวงครับดวงมามีเฮดวงเฮนี่มีฮานะตัวสีดำมีอะไรตัวสีดำบ้างไม่มีตัวสีดำละเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเซตสีดำไปเลยแบ็คพี่เล่นไหมครับเป็นปะไหมครับก็เล่นนะไหมครับก็มีสตรีมอยู่เหมือนกันอยู่ไปดูย้อนหลังได้ไม่มีเวลาทำคลิปด้วยสินั้นเอาเวลาว่างๆเนาะโหพี่แม่งกวนว่ะขนาดนั้นเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะตอนนี้พี่ค้างไม้จริงไม้เอาไม้นะเครื่องสั้นใครทำอะไรเนี่ยช่อมาแล้วนะไมค์ครับนี่ทำไมค์ครับมา2 คลิปแล้วนะก็ลองดูกันได้เนาะลองดูได้เนาะเอาชุดสโนว์มาจากไหนก็บอกแล้วไงว่าสุ่มจ้าสุ่มนะพี่สุ่มดวงล้วนๆนะฮะซึ่งดวงล้วนๆเลยนะซึ่งผมก็ดวงดีมีแค่ตอนนั้นแหละนะดวงดีมีแค่ตอนนั้นแหละเนาะอยากเล่นด้วยมาเล่นด้วยกันได้ครับชื่อห้อง00พัดเวิร์ด13ตัวนะฮะเล่นท่าหน่อยซับน้อยพี่ทำไงดีไม่มีเวลาทำคลิปด้วยซับน้อยเหรอไม่มีเวลาทำคลิปแม่ถ้าซับจะขึ้นได้ก็ต้องทำคลิปลงนะจริงๆนะเพราะตอนแรกพี่ก็ซับมีอยู่กี่คนเอง12 คนจริงๆนะเนี่ยตอนแรกพี่มีซับอยู่12 คนแล้วพี่มาลองทำจากเริ่มจากเทลตอนแรกพี่เริ่มจากอะไรนะไมค์ครับก่อนเพราะว่ามีคนรู้จักสนิทกันจากเซิร์ฟนั้นไงก็เลยลองทำเล่นดูมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด12 คนเนาะไม่ใช่ดิตอนแรกมี8 คนที่เริ่มไมค์ครับสตรีมวันไหนเหรอก็อยากให้สตรีมวันไหน
ก็ไปบอกผมในเพจแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมหาเวลาว่างให้เพราะตอนนี้ก็พี่แต่งตัวแบบลาฟอะแต่งตัวแบบลาฟแต่งตัวยังไงวะลาฟอย่างเงี้ยเหรอมันหลอกเกินไปมันหลอกกันหน้าเตือนตาพี่ทำไมทำอย่างงี้โมโหเย่ หัวร้อนเอ้าคอมเมนต์มาใครอยากเห็นพี่หัวร้อนจัดมานะฮะนะMinecraft สตรีมวันไหนก็ไปบอกพี่ในเพจแล้วกันเนาะอยากให้สตรีมเกมอะไรหรือถ้า Minecraft ช่วยส่ง IP Serve ให้ด้วยเนาะเวอร์ชันพร้อม IP Serve ให้พี่ลงในเพจเนาะเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวหาเวลาทำให้เนาะส่วนถ้าอยากให้สตรีมเกมอะไรบอกด้วยนะแนะนำว่าให้ลงในเพจไว้นะครับเพราะว่าถ้าลงไว้ข้างนอกนี่ผมไม่ค่อยได้ถ้าลงสมมติว่าถ้าลงไว้ในเนี้ยผมยังไม่ค่อยได้อ่านนะพรุ่งนี้ได้บอกเดี๋ยวจะเล่นด้วยพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้พี่ไม่แน่ใจสิว่ากลับตอนไหนนะพี่ก็เรียนเหมือนกันเนาะเช่โอ้โหคนมาเต็มแล้วถ่ายรูปหน่อยจัดไปนะฮะนี่โหนี่ชุดน้ำเหมือนกันด้วยนะจูแป๊บหนึ่งด้วยทำไมเขาไม่เขียนแป๊บหนึ่งทำไมเขียนแป๊บหนึ่งผมงงนะเนี่ยแป๊บหนึ่งกับแป๊บสองนี่มันแตกต่างกันเนี่ยอธิบายให้ผมฟังหน่อยระหว่างแป๊บหนึ่งกับแป๊บสองเนาะพี่เป็นคนที่ลืมอะไรง่ายมากเลยนะถ้าไม่เตือนพี่เอาไปว่าแนะนำให้ลงในเพจไว้เตือนพี่ในเพจเพราะพี่จะเปิดเฟซดูพี่เปิดเฟซดูตลอดแหละเฟซเพราะพี่ต้องใช้งานด้วยไงอัปเดตของเยอะรอเติมอัปเดตของเยอะรอเติมเหรอเติมแล้วนี่มีโดเนทให้พี่ไหมใช่ไหมเติมแล้วมีโดเนทส่งให้พี่บ้างไหมไม่มีไม่เป็นไรหรอกเนาะ1ก็มาจาก1อ่ะแล้ว2อ่ะ2อ่ะ2อ่ะพี่สงสัยว่า2เจาะมาแล้วนะเย้จะหลอกกันไปไหนเนี่ยจุ่มพี่เล่น ID ผมได้ไหมครับพี่ไม่เล่นนะครับ ID พี่ยังไม่มีไว้เล่นเลยจะลองส่องเฟซให้ดูนี่อะไรเนี่ยคุยใครพร้อมแล้วก็กดได้เลยเนาะได้นะถ้าพี่อยากได้โอ้ขอบคุณมากนะอยากเป็นแคสเตอร์พี่อยากเป็นแคสเปอร์ผีน้อยแฮ่นะเท่ดี อยากเป็นแคสเปอร์ใครเคยดูบ้างแล้วแคสเตอร์นี่คืออะไรนักแคสเกมเหรอใช่ปะแคสเตอร์เกมเมอร์แล้วก็อะไรนะสตรีมเมอร์นี่มันแตกต่างกันยังไงเนี่ยยังไม่มีใครตอบพี่มาเลยแต่คอมโหลดอะไรไม่ได้เลยโอ้น่าเสียดายเนาะเอาไปว่าเดี๋ยวพี่ทำให้ก็ได้เฮ้ยไม่ได้ต้องของใครของมันเนาะโยเย่โหคนมาเต็มห้องแล้วเผลอแป๊บเดียวเต็มห้องขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะเดี๋ยวรูปรอไปดูกันเองนะเดี๋ยวผมเอาลงแน่นอนอยากได้ซับครับก็ต้องลงคลิปนะจริงๆอ่ะอยากได้ซับต้องลงคลิปแล้วก็ไปแชร์ในเฟซในอะไรพวกนี้ไปแชร์ไว้หรือไปจุดกระชากละลากคอเสื้อเพื่อนอ่ะบอกเฮ้ยเพื่อนกดไลค์กดซับกดแชร์ให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะพูดดีๆกับเขานะอย่าเขาไม่ทำให้นะไปกระชากละลากคอเสื้อเพื่อนนะพี่แนะนำแล้วนะใช้วิธีนี้รับรองได้ผลจุนะเชื่อพี่ทำไมเจ้าของช่องนี้เคะจังอีกแล้วเหรอเฮ้ยพี่ไม่เคะนะค้างเลยไหมเนี่ยคุยเรื่องเคะนี่ค้างเลย นะเจ้าของช่องนี้เจ้าของแชนแนลนี้ไม่ใช่แชนแนลนี้แม่ลิ้นพันเลยเจ้าของแชนแนลนี้ตะมิ55แต่ผมไม่มีเวลาทำคลิปครับไม่มีเวลาทำคลิปก็พี่ถึงบอกไงว่าฉุดกระชากและลากคอเสื้อเพื่อนไปกดไลค์กดติดตามกดกดแชร์คลิปเก่าอันนี้แค่คำแนะนำพี่นะ กระชากและลากคอเสื้อแล้วก็บอกเฮ้ยเพื่อนช่วยมากดติดตามให้เราหน่อยอะไรประมาณนี้นะเพื่อนกดให้หน่อยสิกดแชร์ด้วยนะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้นะเต็มที่เลยแต่พี่แนะนำว่าต้องฉุดกระชากและลากคอเสื้อด้วยนะ เอาหาไว้ก่อนเลยทำจริงแล้วได้ผลหรือไม่มาบอกพี่ด้วยนะ นะ
ซึ่งทำไมแหลกจังเลยเครื่องพี่ทำไมเครื่องพี่กายอย่างงี้ใครก็ได้โดเนทเครื่องให้พี่ที อ้าวค้างลอยเร็ววิวแล้วล่องสู่ท้องทุ่งซะด้วยพัมพารามด้วยนี่ยังไม่ถึงไหนเลยผมอะดูมิชังอะไรกันเอ่ยมีอะไรกันหรือเปล่าชุดนี่โหซึ่งถ้าไม่ค้างก็น่าจะใกล้เคียงกันนะน่าจะใกล้เคียงนะแชะเก็บภาพสักหน่อยเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็ ได้รู้ที่อยู่ของอะไรนะไอสกินช็อตสักทีนะฮะ ซึ่งหามา3 วันแล้วหาไม่เจอมาเจอวันนี้แหละวันนี้แหละสุดยอดเลยนะฮะมังกรกระดูกไม่เอาไม่เท่นะฮะใครหายอ่ะ ASN หายนะ ASN 123ป่ะ123หรือ132อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอ่านแค่คอมเมนต์อ่ะอ่านแต่คอมเมนต์อ่ะ จริงๆพี่ไม่ค่อยอ่านของในเกมนะจริงๆนะเดี๋ยวพี่มาไล่อ่านให้เอาไหนว่าอ่านแต่คอมเมนต์ในเกมมันก็ไม่มีอะไรให้พี่อ่านอ่ะดีครับผมนะสวัสดีครับอะไรลูกครึ่งเหมือนกันสงสารคอมพี่เป้โดเนทให้พี่สิจ้า ทำไมไม่ใช้ชื่อญี่ปุ่นล่ะลูกครึ่งอย่างเรามัวแต่อ่านอีกแล้วนะลืมเล่นเลยเพื่อโหขนาดผมเป็นใช้กายแล้วนะเดี๋ยวใช้บิ๊กโบแล้วกันนะ ดูสิใครจะมาชนผมอีก เดี๋ยวผมอ่านเนาะมีคอมเมนต์มาใหม่เดี๋ยวผมอ่านเนาะนะฮะเต็มที่วับจัดไปยาวๆละตอนนี้ชุบนี่โดดไปแล้วจวบผู้ช่วยเอาละโอ้เย่โชว์ที่1ทำไมแซงริ้วเลยโหไม่ชุบไม่เอาที่เดิมนะไม่เอาที่เดิมเลยที่เดิมมาหน่อยเข้าเส้นชัยเย้ในที่สุดก็เข้าเส้นชัยสักทีนานๆตอบเดอะไรทำคลิปดูแหลกๆคลิปผมเหรอคลิปผมเพราะว่าเน็ตด้วยมั้งเพราะเน็ตมีปัญหาอยู่อะไรกันเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้จักเราขอแนวดีพอต้องขอชื่ออะไรชื่อฟอร์ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่ออะไรเอ่ยชื่อตาชื่อยายชื่อปู่ชื่อย่าชื่อคนข้างๆบ้านบาซึ่งอะไรเนี่ยนะฮะเราแค่ติดอนิเมะเราชอบเลยตั้งชแนลนี้แง่แฮ่เนาะเป็นธรรมดาเนาะฮะจ้าผมบอกเลยผมสารภาพตัวเด้ผมเกลียดจิ๊กซอโอ้โหปิวนี่แหละเป็นที่มาของเดินวิ่งตัวปิวอีกแล้ว ใจแรงเยอะไปไหนนะฮะเอาละโอ้โหทางนู้นกดก่อนซะด้วยผมกระเด็นเลยไม่อะไรเนี่ยอะไรผมเนี่ย เอ้าถึงแล้วไม่ให้ถึงด้วย
นี่ห่างกันกี่รอบเลย3 รอบเลยป่ะเนี่ย ห่างกันที่1 3 รอบเลยป่ะเนี่ยเพื่อเอากดไม่ติดเพื่อจะบอกว่ากดคอนโทรลไม่ติดจ้ากดคอนโทรลไม่ติดจ้าซึ่งจะบอกว่าอย่างรอบแรกไม่ผ่านเลย อะไรผมเนี่ยนะโกนิจิวะแปลว่าอะไรวะ ผมไม่รู้ ไม่ใช่ก่อนไปทางซ้ายคอนคล้ายๆกันเย่เยอะเนาะเอาไปว่ามาเน้นหาชาแนลผมแล้วกันเนาะไม่เน้นเล่นเน้นหาอย่างเดียวแล้วกันนะ ซึ่งเปลี่ยนตัวนี่ต้องเปลี่ยนตัวก้อนมาถึงก้อนไงเหรอเอาอะไรดีเน้นแรงไปเลยแล้วจะรู้สึกแน่เล่นกับใครไม่เล่นกับพี่เป้จัดไปรอก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเหมือนว่ามีอยู่นี่หว่ามีไหมวะตัวนี้ไม่มีเหรอใช่แม่เราตั้งชื่อให้ยูมิกามากิยูมิกามากิย้ำและซ้ำด้วยวัดเดีครับผมเนาะอากรบ้าน แน่ เอาล่ะรอบนี้ ไม่เข้าแน่เลย ฮ่านะพี่บอกเลยว่าพี่ชนเองไม่เข้าแน่นอนนะ ดีครับดีพี่บอมมาไงนะพี่นะเฮ้ยพี่ทำงานไปไม่ได้พี่ไม่ได้ Let's go รอบนี้เอามาชนใครไหนรอบที่แล้วใครมีปัญหาไปไหนกันหมดไหนโมโหลงรอบนี้แหละชืบโหไม่ถึงรอบนี้มาชนโดยเฉพาะ ไปชืบปีด้วยลงอยู่บ้านเหรอแล้วพี่หยุดงานวันนี้เหรอพี่แล้วพี่อยู่บ้านได้ไงเนี่ยฮะอยู่บ้านนี้หมายถึงใครเนี่ยนี่เจ้เลยพี่บอมเนี่ย ผมเริ่มงงแล้วเนี่ยสรุปใครเอ่ยลงเป็นบ้าเล่นลงไปนอนเล่นอยู่แถวนี้แหละนอนสบายฝากช anel ผมด้วยนะฮะโอเคครับนะเดี๋ยวพี่รับฝากไว้นะแล้วจะมาเอาคืนตอนไหนแป๊บหนึ่งนี่เข้าเส้นชัยแล้วเหรอนี่เพิ่งจบรอบแรกเลยเนี่ยจะเร็วไปไหนเนี่ยแล้วทำไมไม่เห็นมีใครมาให้ผมชนเลย วันนี้ลาพี่โอเคขอฝากช anel ผมด้วยนะโอเคจ้าสายกาไล่อ่านทีละอันก่อนผมเข้าchannelในคอมไม่ได้ไงทำไงครับไม่รู้เหมือนกันเนาะชื่อน่ารักจังเอากลับบ้าน พอกลับบ้านด้วยเหรอพี่เป้โรคจิตอะไรเนี่ยแป๊บอะไรคือพี่เป้โรคจิตเองมีปัญหากับพี่เนี่ย ดีครับนะโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ใครเอ่ยเมื่อกี้ใครเอ่ยใครเนี่ยหนูไปสุ่มมาล่ะอะไรเนี่ยจะอ่านว่าไงดีสนเหรอชอหรือซอสนหน่อยค่ะ อ่านว่าอะไรดีวะชื่ออะไรเนี่ยอะไรวะเมื่อกี้ชื่ออะไรลืมชื่อเลยนะฮะช่องผมด้วยสิโปรโมทครับ โอเคจ้าโปรโมทกันเต็มที่เลยเนี่ยโปรโมทกันช่องพี่เนี่ยเต็มที่กันเลยเมื่อกี้ใครวะลืมชื่อนะรอแป๊บเมื่อกี้ใครทักอะไรฮะ
อะไรอีเป้มาไงเนี่ย ใครเรียกผมอย่างงี้สเตตัสกากมากแป๊บนะ15เลยฮะพาคีมาแล้วอ๋อพาคีมาแล้วนะซึ่งจะสว่างจ้าไปไหนขอเก็บภาพสักนิดนึงขอหัวชนะให้ได้ก็จัดหัวไปเลยนะจะน้องจ๋านะเต็มที่อ่ะออกหน่อยสิออกหน่อย ออกก่อนสิอ้าวลืมชื่อแล้วเนี่ยลืมชื่อ ชื่ออะไรนะบีชื่อบีหาสมุดจดตั้งเล่มดีไหมเนี่ยลืมชื่อบีโอเคอ้าวพี่เป็นหัวตั้งเดี๋ยวพี่ออกให้ อ้าวแล้วพี่ตามใครวะเนี่ยตามใครอะตามทุกคนเลยนะ1 2 3อ้าวรหัสผิดลืมเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่ง เจ้าของห้องลืมรหัสผ่านเฉยดีครับสวัสดีนะฮะคุณโทบิทีอาร์นะฮะอ่านชื่อถูกหรือไม่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งตอนนี้หัวผัดไปมาเรื่อยๆเลยนะแม่เดี๋ยวจะเข้าขั้นการนินทาแบบไม่ให้พี่เป้รู้ ขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ไม่ให้ใครจะเอานะสุ่มไปเนี่ยอันดับที่1เหรออีกแล้วปลุกอีกแล้วนะพี่มังกรดีค่ะรอบ3ใครคือพี่มังกรใครครับคุณเป็นใครครับแล้วผมเป็นใครว่าแต่ผมเป็นใครนั่นผมอธิบายก่อนนะครับผมคือไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะฮะจะเอาไอเทมนี้จะเอา เราจะเอาไอเทมไม่เหมือนชาวบ้านนะอย่าแป๊บนึงนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอ่านตอนหลังเนาะซึ่งขี้เกียจหันคอไปอ่านละนะฮะโอ้ยแดงเถือกเลยเมื่อกี้แดงเถือกเลยผมจะไปทางไหนดีเมื่อกี้ใครกระเด็นบ่าเหมือนมีคนกระเด็น หรือคิดไปเองนะเพื่อลงน้ำอีกแล้วด่านนี้จำได้เลยว่าแต่ก่อนนี้ใช้เวลาผ่านด่านนี้เกือบ10 นาที สุดยอดเหลือเกิน10 นาทีกับด่านนี้นะแต่ก่อนที่เราเล่นแรกๆเลยอ้าวว่าไงเอ่ยมาแล้วเหรอเพลงมาแล้วหรือเพิ่งมาหรือมานานแล้ววะนั้นเอาเป็นว่ามาแล้วกันเนาะโอเคเพื่ออะไรเนี่ยแรงเยอะกว่าผมอีกแป๊บใส่แรงกันเท่าไหร่กันเนี่ยแป๊บนึงนะใส่แรงกันเท่าไหร่เอ่ยฮะผมเท่าไหร่เนี่ยแรงเนี่ยเดี๋ยวก่อนอย่ารอผมผสมชุดพึ่งก่อนอย่าจะโลซึกเราจะโลซึก เอาบิ๊กโบใส่ชุดพึ่งนะใช่ไหมเหมือนเคยทำอยู่นะเอาบิ๊กโบใส่ชุดพึ่งอะซัดแรงเต็มเลยนะฮะเอาอีกแล้วเฮือหน้าหลังเต็มไปหมดเลยโอ้โหเข้าหน้าเข้าหลังเนี่ยเอาเป็นว่าชแนลนี้เน้นฮานะฮะไม่เน้นแข่งแบบจริงจัง อย่าสนใจนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมก็ตามเนื่องผมจะเป็นคนสร้างความสุขให้แก่คุณเองนะฮะจัดไปถึงไหนกันแล้ววะน่าจะไกลกันแล้วล่ะเนาะเฮือไม่เอาเตเอาเลย ถึงก็เดินเลยผมอะจัดไปลงเย่ยูฮูด้วยที่1เข้าเส้นชัยแล้วล่ะจะเข้าแล้วอีกไม่กี่เมตรอีกไม่กี่เซนฮึบเอานี่ไปกินซะจัดไปใครไม่รู้นะเฮือมัวแต่ลืมมัวแต่ดูลืมเฮือโหนะสุดยอดเหลือเกินที่1ของเราก็ยังเป็นน้องบีอีกเช่นเคยนะฮะอยู่น้องบีอีกแล้วนะที่1เราจะเหมาเหรียญระวังหอบกลับบ้านด้วยไหมจ๊ะ นะ
นะโอเคเดี๋ยวผมมานั่งอ่านแชทก่อนดีกว่าเนาะมีอะไรกันบ้างโชบีทีอาร์เอฟซีครับและเป๊ะไปชาแนลนะโอเคอันนี้อะไรอ่านไม่ออกช่วยซ้ำและย้ำอีกทีเนาะเอาล่ะซึ่งนี่อะไรเนี่ยอย่าบอกว่าผมได้ไม่ใช่ไม่ได้แล้วไอเทมนี้จะเอาออกมาไงเนี่ยนี่ไม่ได้นี่ปิงโปผมแรงเท่าไหร่เนี่ยลืมดูเลย11เองบิ๊กโบแรง11เองทำอะไรได้บ้างเนี่ยรอต่อไปวันเสาร์ไลฟ์กี่โมงเดี๋ยวเล่นด้วยวันเสาร์เหรอไม่รู้สินะพี่ต้องดูก่อนแล้วกันนะว่าวันเสาร์พี่จะตื่นกี่โมงนั่นเองจะเอาอีกแล้วเอาอันนี้แหละจะเอา พี่จะเอาส่งมา เอาไม่เหมือนชาวบ้านนะไอเทมถาวรเราจะเอาไปเพื่ออะไรพาร์ทอะไรเหรอพาร์ท1 3ตัวนะครับผมเข้ามาเล่นด้วยกันได้ชื่อห้อง00นะครับเนาะเพื่อแป๊บนึงไหนผมไม่รู้นะมีไอเทมด้วยเนี่ยจัดไปนะฮะไปชื่อโอ้โหย่าฮ่าฮ่าฮ่ายึบพึบเลยโอ้โหนี่จะเลยไปไหนเนี่ยอัจฉาเลยอีกแล้วจะเลยไปไหนไกลซึ่งผมจะไม่ค่อยถูกกับไอเทมแต่ละชิ้นมากเลยนะแทบจะทุกชิ้นเลยไม่ถูกเลยนี่ไงว้ายจัดไปชวาบฮะชวาบด้วยฮึบอะชึบฮึบอะชึบอะชึบโอ้โหโดนกดไปเลยลุยไปเลยนะฮะว้าเฮ้ยเลยแหมโดดเลยบ่อยยังเลยผมเนี่ยนะเอาล่ะ111นะครับพาร์ท111ชื่อห้อง00นะครับ00นั่นเองนะเอาป่ะผมต้องหาสมุดเล่มหนึ่งจดชื่อกันต้องหน่อยละลืมชื่อหมดแล้วเนี่ยหายไปไหนกันหมดไม่มีใครมาดูผมเลยหรือมีคนดูกี่คนเนี่ยกี่คนเช็คหน่อย12คนก็ยังมาตรฐานเดิมอยู่เนาะ10ถึง15คนประมาณนี้แหละเนาะฮะเปลี่ยนตัวดีกว่าบิ๊กโบไม่ถนัดเล่นชิโคดีกว่าเนาะซึ่งไอเทมผมก็ดูธรรมดาซึ่งถ้าใครรู้ว่าผมควรจะใส่ไอเทมอะไรดีก็รบกวนบอกผมนิดนึงนะฮะเรื่องผมไม่รู้จริงๆนะว่าควรใส่ไอเทมอะไรดีนะฮะจะเอามานี่เอาทุกอย่างผมตอนเนี้ยอายุ14-15เหรอจะเอาไม่ผมจะเอาอย่าแย่งผมเซ่นานๆผมจะได้ทีเฮือจิ๊กซอจ๋าไม่เอาไม่ค้างสิจ๋าไม่โอ้โหสุดยอดมาชุบอะไรจ้ะแล้วทำไมต้องมีแท็กอะไรนะแท็กเหรอใช่ป่ะแท็กแนวพี่ด้วย
เพื่อล่วงเป็นบ้าเล่นนะคนเต็มอ่ะโอ้โหนั้นรอต่อไปนะครับยังจะมาแท็กกันอีกอะไรกันเนี่ยเพื่อล่วงซึ่งเกียรติจิ๊กซอบอกเลยตรงนี้บอกเลยกับทุกคนผมเกียรติจิ๊กซอครับผมเกียรติจิ๊กซอเพื่อโอ้โหจะถึงอยู่แล้วเพื่อโอ้โหอะไรกับผมกันเนี่ยทำไมต้องทำร้ายผมกันขนาดนี้ว่าอะไรครับเรียกพี่ไปเนี่ยเห็นพิมพ์บอกว่าพี่เรียกพี่เปล่า ชุบอ๋อห้องเต็มจริงๆด้วย8คนแล้วนี่หว่านะฮะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นห้อง30คนเลยแล้วล่ะโอ้โหโดนอีกแล้วทำไมผมโดนจังเลยแอดเพื่อนหน่อยได้ไหมได้ครับแอดผมมาเลยนะชื่ออยู่ข้างบนหัวเห็นปะไอตัวหนังสือวิ่งเนี่ยอยู่ข้างไม่ใช่ข้างบนดิอยู่ข้างๆละข้างไหนวะข้างนี้มั้งข้างถูกข้างไหมเนี่ยข้างนี้มั้งด้วยข้างนี้แหละนะดูเลยนะฮะไปละบ๊ายบายโอเคครับแปลพี่ฟังหน่อยเถอะเนาะแอดผมมาเลยเนาะชื่อตามข้างๆเลยนะครับนะโชคดีจ้าบ๊ายบายเอาไว้เจอกันถ้าพี่ไลฟ์ใหม่เนาะซึ่งเดี๋ยวถ้าพี่มีข่าวสารอะไรหรือพี่จะไลฟ์ไม่ไลฟ์อะไรยังไงเดี๋ยวพี่จะไว้ลงในเพจเนาะนะฮะอ๋อชื่อนี้เหรอโอเคจะได้เดี๋ยวต้องย้ายไปห้อง30 คนนะฮะซึ่งตอนนี้ค้างไม้เจงซึ่งตอนนี้ห้องไม่พอห้องไม่พอแล้วงะเลยงะ ห้องไม่พอแล้วอะห้องไม่พอแล้วงะเดี๋ยวแป๊บนึงนะระดับสูงเนาะ30 คนเดี๋ยวผมรับอันนี้ก่อนเนาะนะฮะจัดไปชื่อห้องก็รู้กันดีเนาะพาสเวิร์ดก็เหมือนเดิม000นะชื่อห้อง0 3 ตัว0 2 ตัวอะไรผมเนี่ยนะอยู่ระดับสูงนะครับ30 คนระดับสูงพาสเวิร์ด3 ตัวเดี๋ยวห้องเอาไปปรับข้างในกันอีกทีแล้วกันเนาะจัดไปนะฮะจุงนะครับพี่แอดได้ไหมเดี๋ยวพี่แอดไปเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อกี้พี่มองไม่เห็นใส่ชาร์จบังด้วยเนาะเอาละนะฮะเข้ามากันได้เลยนะครับพาสเวิร์ดเดิมชื่อห้องเดิมพาสเวิร์ดเดิมแต่แค่เปลี่ยนเป็นสถานที่ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นสถานที่เปลี่ยนสถานที่เป็นห้อง30 คนเนื่องจากคนเล่นเยอะเกินนะฮะคนจะเยอะไปไหนแหมเขี่ยโต๊ะนิดเดียวนี่โต๊ะบินเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเลื่อนไปแล้วหมายถึงใครเนี่ยไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะOU สิไม่ใช่OU รันนิจีไม่ค้างเข้ากันเยอะไปไหนค้างเลยใช่ป่ะน่าจะใช่นี้เนาะไม่มีนิคเนมแป๊บนึงพี่เพิ่มใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮือแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะอะไรเอ่ยOU NNI สิ ING นะฮะเพิ่มโอเคทำการเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับนะมือชาเลยผมเนี่ยนะฮะขอกินน้ำหน่อยแล้วกันนะฮะผมกดบันทึกหน่อยรับ EP นิดนึงซึ่งเล่นมานี่หลายวันเหมือนกันนะ3 วันปะ3 หรือ 5 มั้งด้วยนะฮะ EP ก็ขึ้นมา 30% เนาะจูจิ๊กซอว์อีกแล้วเห็นไหมมีอะไรกับจิ๊กซอว์ทุกรอบเลยเฮือ
โดดเป็นบ้าเล่นแล้วเนี่ยโดดเล่นเลยโอ้โหเอาอีกอะเอาโอ้โหอะไรกันเนี่ยบอกแล้วฮะผมเน้นฮาไม่เน้นเอาชนะเน้นฮาเป็นหลักนะฮะเนื่องจากรู้ไม่ชนะแน่นอน โอ้โหโดนอีกแล้วเดี๋ยวก่อนเอาไงกับผมกันนะฮะเอาไงติดตามผมแล้วขอบคุณมากเลยนะฮะลิ้นพันอีกอะไม่โดดอะไรเนี่ยชั่วล่วงอีกแล้วกดตรงนี้แหละเอาใครมีใครมีอะไรลงอ้าวชนให้หมดพัดก่อนใครชนผมไปเยอะใครบ้างเดี๋ยวก่อนเรามีเคลียร์กันแน่นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปลับ1คลิปอ้าวผมนี่รอบเดียวเองนี่เข้าเส้นชัยกันแล้วไวเลยเกินนะฮะซึ่งผมบอกแล้วนะฮะว่าผมไม่เน้นปกตินะไม่ใช่ไม่เน้นปกติไม่เน้นเล่นปกติผมเน้นเล่นฮาอย่างเดียวนะฮะน้ำอีกนิดนึงเนาะนั่นละถ่ายหน่อยโชว์ทำไมมันขึ้นบังกดถ่ายไม่ได้อย่าบังเซ่จะเยอะไปไหนบาย กดถ่ายไม่ทันนะฮะสรุปก็เป็นว่ากดถ่ายไม่ทันแล้วถึงเวลาถ่ายแล้วโชว์ตอนนี้แหละโอเคเรียบร้อยนะฮะส่วนใครอยากไปดูรูปก็ดูในเพจผมข้างใต้นะฮะพรุ่งนี้เล่นมะพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเล่นหรือเปล่าเนาะเพราะต้องดูก่อนว่าเลิกกี่โมงน่าจะถ้าเล่นก็หรืออาจจะไม่ได้เล่นก็ได้เนาะอาจจะไม่ได้เล่นพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นนะหรือถ้ามาก็อาจจะเข้ามาแป๊บเดียวแต่ไม่ได้ถึงกับเล่นแบบอะไรไลฟ์เล่นแบบนี้หรือก็แค่เข้ามาพูดคุยเล่นถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์แค่พูดคุยเล่นเฉยๆเนาะนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ค้างอีกแล้วนะเช่นเคยค้างจ้าค้างจ้าซึ่งรอบนี้อยู่ที่6นะชนะภาคีสีเลือดได้ไงก็ไม่รู้นะมันจะยาวนานไปไหนโชว์พิมพ์ได้ไหมค้างไม่ขึ้นด้วยเป็นไงเอานะฮะซึ่งถ้าค้างอย่างนี้ผมควรจะทำเช่นไรดีนะฮะผมก็ลำบากใจจริงๆ มาแล้วเย้มาแล้วแต่อย่าค้างแล้วมาแล้วก็ค้างแล้วมาแล้ว มาแล้ว นะผมบอกเลยอาการหนักมากนะฮะที่1โอ้โหที่1ได้อีกแล้วอะไรเนี่ยไม่เอาแน่นอนอันนี้มีเยอะเพลงหายไปไหนวะเพลงจบแล้วเหรอผมเพิ่งรู้นะเพลงจบเนี่ยเดี๋ยวผมจบรอบนี้ขอไปเปิดเพลงจักนิดนึงเนาะมันดูเงียบเหงามากเลยพลาดโดดได้ไงเนี่ยผมเนี่ยเอาอีกแล้วกดโดดไม่ติดคีย์บอร์ดเป็นอะไรเนี่ยเอาอีกแล้วคีย์บอร์ดผมเป็นไรเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เล่นกับน้องเมื่อกี้เอาเหรอขอโทษทีจ้า ขอโทษทีกระเด็นมาแล้วไปกินข้าวมาโอเคครับซึ่งอย่างน้อยรอบนี้ผมก็ไม่ได้ที่โหลแน่นอนเพราะหลุดไปแล้วนะจ๊ะพี่เติมกี่บาทเนี่ยพี่เหรอเคยเติมไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้เติมแล้วเคยเติมต้องบอกว่าเคยเติมนะจ๊ะซึ่งตอนนี้ไม่ได้เติมส่วนใครว่านิ้งเหรอนิ้งNING อ่านว่าอะไรวะเอาเป็นว่ารอบหน้าแล้วกันเนาะติดตามพี่ไปเลยเนาะตามมาพาสเวิร์ดเหมือนเดิม1-3ตัวเนาะมาเล่นด้วยกันคนเยอะมากเลยพี่ต้องผัดมาเป็นห้อง30คนแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้เยอะไปไหนนะฮะจะค้างไม่เอาไม่ค้างกลางอากาศโอ้โหล่วงมาค้างข้างล่างแล้วงั้นไม่ค้างกลางอากาศก็จริงแน่เฮือไม่ค้างไม่เอาอย่างเงี้ยแซ่ชุบเฮือ5 4ไม่ทันแล้ว3 2 1ไม่ทันแล้วเฮือสุดยอดไปเลยนะที่1ของเราเนี่ยคนเดียวด้วยเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ ผมไม่รู้จริงๆอาจจะเป็นคนดังที่ผมไม่รู้จักหรือผมอาจจะยังไม่ดังพอให้เขารู้จักนั่นเอง นะเอาล่ะชื่ออะไรวะลืมชื่อเมื่อกี้เดี๋ยวพี่เชิญมาอยู่ไหนเนี่ยไม่อยู่แล้วไปไหนเนี่ยนี่ไงไม่อยู่เราจะเล่นกันไงเนี่ยได้หมดครับผมได้หมดด่านไหนก็ได้เนาะคงไม่ได้อยู่ในห้องไลฟ์สดแน่นอนเนาะด่านไหนก็ได้ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะฮะกินน้ำลืมเปิดเพลงเลยนะว่าจะเปิดเพลงก่อนหินการอะไรอีกแล้วเหรออะไรเอ่ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ขอบคุณมากนะฮะแต่ผมอยากทราบว่าผมจะกดเอาออกยังไงเนี่ยผมจะกดเอาออกไงระหว่างเบสิกกับกดผิดระหว่างเบสิกกับอะไรนะพรีเมียมเนี่ยผมจะกดเอาออกยังไงเอ่ยรบกวนช่วยบอกผมทีเนาะไปละไลฟ์ไหมครับ PE ก่อนนะโอเคครับเนาะพร้อมยังเอ่ยเอาละ2 ทุ่มละอาจจะเป็นด่านสุดท้ายของวันนี้เนาะเพราะผมก็เลิกไลฟ์ประมาณนี้แหละเนี่ยมันก็นานละซึ่งถ้าอยากให้ผมไลฟ์เกมอะไรสตรีมเกมอะไรไม่ใช่ไลฟ์สตรีมเกมอะไรหรือไลฟ์วะก็สตรีมไลฟ์อะไรสักอย่างอะไรนะเกมอะไรก็บอกผมแล้วกันนะฮะคนไม่พอทำไมคนไม่พอเอ่ยนี่ด่านอะไรเอ่ยเมื่อกี้ต้องขอบคุณอะไรสักอย่างที่ส่งลิงก์มาให้นะฮะต้องขอบคุณด้วยนะครับฝากตัวด้วยนะโอเคครับฝากตัวด้วยโอเคเดี๋ยวก็ด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายเนาะอย่าให้ไลฟ์ต่อเอาเป็นรอบพรุ่งนี้ก็ถ้าไลฟ์ก็ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นแต่อาจจะเป็นแค่ว่าอะไรนะมาพูดคุยเฉยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่น่าจะเลิกเย็นเลิกมืดเลิกค่ำถึงบ้านก็ได้ประมาณทุ่ม 1เนาะถ้าไม่มีอะไรนะย้ำว่าถ้าไม่มีอะไรน่าจะถึงประมาณทุ่ม 1แต่ถ้ามีอะไรก็คงจะยาวกว่านั้นหน่อยเนาะโอเคนะฮะกำลังหนุกเยยเอาเป็นว่าถ้าจะเอาแบบเต็มวันเนี่ยพี่แนะนำเลยเสาร์อาทิตย์เนาะไม่เสาร์อาทิตย์ดิวันไหนดีเสาร์แล้วกันเนาะวันเสาร์เดี๋ยวจัดให้เต็มวันเลยประมาณว่าไลฟ์ยาว12 ชั่วโมง เอาให้ตายกันไปข้างนึงเลยเฮือซึ่งเมื่อกี้ทำไมแรงแต่ละคนเยอะกันจังเลยนะฮะลืมไม่เล่นด่านกบมานานซึ่งชืบนะฮะโอ้ยเลยโอ้ยอ้อมเราต้องอ้อมน้ำวนชุบโอ้โหเกือบโดนน้ำวนละชวาบนี่เทอร์โบด้วยน้องตายชุบเฮือโดนได้ไงเนี่ยวันหลบแล้วนะโดนอีกแล้วเบรกไม่อยู่จัดไป
แต่เต็มที่เต็มที่เต็มที่จัดไปจัดไปนะฮะอ้าวเอาแล้วนะชุบซึ่งผมเคยลองแล้วไอเวลากดชูใช่ไหมชูหรือซูชูกดชูแล้วบอลหล่นเลยผมเคยลองอยู่ทันไหมเนี่ยไม่ทันไม่ดึงอะไรเนี่ยอยู่แค่นี้เองข้างหน้าโอ้อะไรเนี่ยไม่ทันเพราะว่ามีคนชนะบายเจมเราได้แล้วนะฮะเขาเป็นใครกันพี่เป้อะไรเอ่ยก่อนครับมาอีกแล้วเหรอเองเนี่ยปับรบกวนจะพิมพ์ใหม่ด้วยนะฮะรบกวนนิดนึงนะครับอ่านไหมออกเดี๋ยวไปเก็บบูธบวก3ละครับผมโชคดีนะครับงั้นผมก็ไปละนะฮะงั้นผมไปละครับเนาะอ๋อมีคนมาถูกใจเพจอีกคนแล้วแม่ดีใจจริงๆเลยตั้ง1 คนนะฮะซึ่งก่อนเราจะจากกันนะฮะผมจะมาใช้ดวงเปิดกล่องกันเลยเนาะซึ่งวันนี้จะอยู่กับตัวละครชิโฮะซึ่งคราวก่อนอยู่กับมิโฮะแล้ว ลุงลิงมากนะฮะกล่องก็มีเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกล่องมีเป็นกล่องบัฟประจำวันทั่วไปกับกล่องปาร์ตี้ปีแอโร่แล้วก็อะไรเอ่ยมีไหนอีกไม่มีแล้วเหรอผมว่ามีอีกเนาะไม่มีแล้วเหรอไม่มีเหรอไม่มีก็มีแค่นี้ก็เอาเปิดแค่นี้โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่ากล่องบัฟประจำวันก่อนแล้วกันเนาะจัดไปดวงมีจงมาจัดไป1 2 3กดปุ๋ย1 อันคุ้มไหมเนี่ยโอเคแล้วก็โอ้ยมีอันนี้ปัดแรกอย่าเอาไปสุ่มเลยแล้วกันผมไม่รอ5 ครั้งหรอกนะลุ้นๆไปเลยครั้งเดียวเนี่ยอีก1 กล่องจัดไปอีกพีอันต่อมาบายนะครับโอเคครับนะอย่าเปิดกล่องก่อนจากแล้วก็กล่องปาร์ตี้เปอาโร่เหรียญ3 อันโอ้โหสุดยอดเลยได้เหรียญทั้ง3 อันนะต่อมาก็เป็นกล่องสุดท้ายแล้วจัดไปเหรียญ1 อันโอเคไม่เป็นไรเนาะผมก็ไม่เท่าไรหรอกไปลุ้นเลยดีกว่าจัดมาเฮ้ยน้องแมวอยากได้แมวโหอะไรเนี่ยอยากได้แมวอะเซตเด็กหญิงหูแมว S A เนี่ยแต่ก่อนผมเนี่ยสุ่มแบบนี้แหละได้ A มาแบบนี้ไอที่ว่าชุดอะไรนะชุดสโนว์ดอร์เนี่ยผมสุ่มแบบเนี้ยได้ A ไม่ได้ S อะผมได้ A ก็ยังดีผมได้ A เนาะแต่โอ้โหสุดยอดมากบวก 4,000 เลยเพิ่ม EP สูงสุดต่อสนามบวก 2,000 4,000โอ้เก็บกันมันเลยล่ะ EP บอกเลยบวกกันขนาดนี้แล้วก็นะอยากได้มากเลยอะใครใจดีส่งให้บ้างแฮ่ นะฮะเดี๋ยวผมไปดูของในตัวก่อนแล้วกันเนาะซึ่งของผมก็จะมีนี่แปลงร่างก็จะเป็น Backwater Man นะฮะ Backwater Man ก็จะเป็นชุดน้ำสีดำนั่นเองซึ่งถ้าใส่แล้วจะไม่สามารถใส่ไอเทมอย่างอื่นได้นอกจากคอผมแล้วก็หลังใช่ปะเนาะแต่จะไม่สามารถใส่ตัวฮารุได้เนาะมีคนทักมาล่ะพิเศษของอันนี้ก็จะมีแค่ของอะไรนะชิโฮะเนาะชิโฮะก็จะเป็นจิ้งจอกไฟผู้พิทักษ์นะชุดของผมก็จะมีอันนี้ทรงผมบีเทนนิ่งหญิงแล้วก็ทรงผมบีพุดดิ้งแล้วก็เป็นผมเลมอนจิจาร์ดหญิงแล้วก็ผมเลมอนจิจาร์ดชายนะฮะซึ่งทรงผมก็ไม่มีอะไรเลยเนาะแล้วก็ของชิโฮะก็จะมีตัวนี้เป็นชุดอะไรนะเขาเรียกชุดอะไรสักอย่างชุดอะไรสักอย่างชุดอะไรสักอย่างเอาเป็นว่าชุดอะไรสักอย่างไปรอก่อนเลยเดี๋ยวตามไปถ้าใครยังอยู่ในแชทในไลฟ์สดก็
เขียนว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกนะจ๊ะงงจ้ะมีเดะโยนให้ของให้บายมีพี่มีเดะโยนของให้เดะโยนของให้อ๋อมีไรโยนให้เหรอมีไรโยนให้เหรอครับเนาะซึ่งจะเยอะไปไหนนะแชทผมเนี่ยซึ่งทางนี้ทางนี้ก่อนทางไหนวะทางนี้ใช่มาแย่โว้ยจะจบแล้วโว้ยนะฮะตอนนี้ก็โอเคไหนๆก็ชวนมาแล้วโอเคชวนมาก็ไปซึ่งเดี๋ยวชุดผมมารีวิววันหลังเนาะสิ่งที่ผมมีก็รบกวนด้วยนะครับว่าแนะนำผมทีนะว่าผมไม่รู้ว่าจะใส่ชุดไหนดีเชิญมาฟาร์มผมเองโอเคครับ มาถ่ายรูปกันก่อนนะครับมาถ่ายรูปกันก่อนนะครับนะเสียงเป็นเด็กนอนดึกเสียงใครเอ่ยเสียงพี่เหรอ เสียงผมใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมนะฮะซึ่งมากันเต็มฟาร์มผมเลยนี่เขาเรียกลกหรือเรียกอะไรดีไปแล้วบ๊ายบายจ้านะฮะซึ่งนั่งไหนดีเอาไปนั่งนี่ดีกว่ามั้ยนี่นั่งนี่นั่งครับนั่งกันเร็วนะถ่ายรูปก่อนจากนั่งเซ่นั่งไม่ใช่นอนนะฮะก่อนจากกันเนาะเดี๋ยวหามุมก่อนซึ่งซากุระนี่โอเคโอ้มุมกำลังดีมุมกำลังเหมาะจัดไปนั่งละอย่าพึ่งสิฉันเลยตาเดอย่าพึ่งนั่งกินเหล้ากันเฮ้ยไม่ใช่แหมยังเด็กยังเล็กกินเหล้าแล้วเราเนี่ยฮะจัดไป1 รูป2 รูปโอเคครับเนาะซึ่งวันนี้ก็คงต้องจบกันแค่นี้แล้วเนาะสำหรับตอนจากกันนะฮะไปละครับบายบีเนาะเอาล่ะสรุปวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับครับผมส่วนโดเนทให้ผมก็อยู่ข้างล่างนะฮะไม่ใช่ข้างล่างข้างไหนวะข้างนี้ข้างนี้ไอ้ตรงข้างๆเนี่ยข้างไหนวะข้างนี้นะฮะอยู่ตรงไหนปรับมุมก่อนตรงนี้นะฮะซึ่งเบอร์โดเนทของผมอยู่ตรงนี้เพจอยู่ตรงนี้แล้วก็ชื่อตัวละครผมอยู่ตรงนี้นะฮะอยากเล่นมาเล่นด้วยกันได้นะชื่อห้อง00จะเป็นห้องประจำของพวกผมนะครับส่วนพาสเวิร์ดจะเป็น111นะฮะ13 ตัวนั่นเองเนาะก็คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ชมทั้งหลายนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะส่วนพวกนี้ผมจะมาล่วงผมจะมาไลฟ์ได้ไหมต้องรอดูพรุ่งนี้กันนะครับเดี๋ยวรอดูกันในเพจเนาะเดี๋ยวผมจะลงในเพจไว้ว่ามาได้ไม่ได้นะครับนั่นไม่ต้องขอบคุณมากสำหรับผู้ชมทุกท่านนะฮะครบ100 ซับเมื่อไหร่มีกิจกรรมแจกของแน่นอนนะแจกอะไรค่อยว่ากัน อาจจะแจกไอดีนี่ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนะ ขนาดไหนใจปั้มเปล่านะฮะโอเคครับโชคดีนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าไลน์หน้าโชคดีบายบายนะฮะ